Songs and melodies wandering the wind, wafting to pastures beyond their home. Two greedy fishies struggling to swim. They ate so much that they're starting to groan. Welcome to this festival of poetry, jointly organized by Lua and Mondstadt. This riddle is, unique? Okay, I got something. It's pizza! The answer is pizza! Oh, yeah. The answer is Paimon. It's Paimon. I was actually gonna say Paimon too. What? No! You're all completely wrong! How did you all think the answer was Paimon? เฮ้ยยังไม่นอนเหรอตีหนึ่งแล้วนะ Hello. สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะไลน์นี้ผมจะต้องตัดขึ้นตัดใหม่ไหมตัด I'll be watching. ตัดคนแรกใหม่ไหมผมปิดไว้อะ ผมปิดไว้อะเพราะว่ามันเป็นไลฟ์ต่อเนื่องอ่ะโอเคเรากลับกันมาในเกนชินแพ็กจริงๆผมไปนั่งรู้ความจริงบางอย่างมาว่าลุงนัทเปิดมาอย่างลุงนัทเปิดมาแล้วโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณซันดาครับคือผมลืมเล่นกิจกรรมอันหนึ่งของเกนชินไปกิจกรรมจับแมงกะพรุนนั่นอันโนเน่นอน6-8มาหลายวันแล้วเอ้านอน6-8นอน6 โมงเย็นถึง8 โมงเช้าหรอไม่นอน6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าแล้วนะโอ้มันไม่ดีต่อสุขภาพนะจริงๆแต่ว่ายังไม่เดลี่ทีฮะเดลี่ทำแล้วแต่ว่าตอนนี้เลซี่60อยู่ผมกลับไปนั่งทบทวนความจำผมเพราะว่าผมอะลืมเล่นอีเวนต์เก็บปลาเก็บแมงกะพรุนที่มันท่องใต้น้ำอะผมแบบลืมจริงแล้วผมไปนั่งเปิดเช็คในกระเป๋าเฮ้ยไม่มีของมันจริงๆมันไม่มีแบบมันไม่มีอะไรสำคัญแต่ว่ามันมีพวกของอาวุธใช่ปะกับเพชรพิมพ์เจมแล้วผมแบบโอ้ว้าวผมเล่นไม่แค่2 ด่านเลยมั้งแล้วผมก็ลืมแล้ววีคนั้นก็คือลง Oversea เพลินแล้วก็เล่นอาบีแล้วก็ไม่ได้ทำเลยผมก็แบบกลับไปนั่งดูอะไรตัวเองตะเกียบแบบเฮ้ยไม่ได้ทำจริงเหรอพอเปิดกระเป๋ามาก็ไม่เห็นของอาวุธปองเจนอยู่ในกระเป๋าแล้วว้าวแบบโอ้ my god เพราะถ้าเล่นมันควรจะมีซากของอาวุธสีม่วงป่ะแต่นี่เดี๋ยวไม่มีเว้ยแบบโอ้ my god แต่ดีนะไม่ได้มีไอเทมแบบจากสำคัญอะไรมากแบบโหแบบออกสเต็งไปก่อนนะฮะลุงนัทเอาแล้วผมลืมจับแมงกะพรุนส่งคืนในมิชิคงจะแบบโกรธผมก็อยู่แล้วแบบอีเวนต์นั่นทำไมแบบเราไม่มีความทรงจำอะไรบ้างแต่แค่ไปเปิดเควสแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเลยไปเปิดเควสแล้วก็เล่นแบบ2-3 จุดเลยหลังจากนั้นก็ลืมไปเลยลืมจริงแต่มันผ่านไปแล้วประมาณอาทิตย์ 1แล้วเพิ่งรู้ตัวผ่านไปแล้วประมาณอาทิตย์ 1แล้วเพิ่งรู้ตัวไม่ถึงหลายกิโลไม่ได้ทำเพชรปีเยอะเนี่ยแต่มันเพชรมันเยอะใช่ไหมแต่ว่าโดนผ่านไปแล้วทำไงได้มันจบตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู่นแล้วดูมันฮีโร่อยู่วันนี้เลยจะนอนสัก6 โมงเช้าปิดเทอมเหรอทำไมช่วงนี้นอนเช้าจังแต่เมนต้องรีบดูเลยค่อยๆดูก็ได้ค่อยๆตื่นมาดูอุ้ยอันนี้น่าสนใจจังทำไมทั่วใส่ได้ใช่ไหมผมกดผิดอันฮะมีเฟอร์โคมไฟแมงกะพรุนไม่อย่ามาโกหกผมก็ไปเช็คในอีเวนต์แล้วไม่มี อ๋อเป็นปิดเทอมงั้นก็นอนดึกก็ได้นอนเช้าก็ได้จริงเหรอนี่เฟอร์โคมไฟแมงกะพรุนจริงเหรอนี่จริงเราไปเช็คมาแล้วโอ้ยไม่ใช่อันนี้อีเวนต์ไลบรารีอย่าเอาผมบนขี้ริ้วหลังจากวันพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะได้ดูอะไรแล้วเพราะว่าหนีเที่ยว10 วันติดไปเที่ยวใช่ไหม enjoy ฮะให้สนุกนะ
จะปิดเทอมมาดี ไม่มี มีแค่อีเวนต์โดโดโกะที่มีเฟอร์นิเจอร์อีเวนต์กระพุ้นไม่มีมาหรอกผม แต่ถึงจะบอกไม่เชื่อก็เถอะแต่ตรงนั้นก็กลับไปเช็ค ไปเช็คในโฮโลแลบอีกทีนึงแต่ไม่มีไม่ใช่หรอ อันนี้หรอซีคาร์บอนไม่ใช่ มีว่ะ Inactivity serves no purpose whatsoever. มีจริงด้วย โอ้จบละโอเค ผมดูแค่หน้าพรีวิวอีเวนต์ผมขอโทษ ผมขอโทษคำพูด มีจริงด้วยลืมแบบโนคิวดีนะแต่โนคิวไม่นอนเหรอมีเพิ่มเป็นกระปุ่นอันเนี้ยเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูแรกแต้มที่เป็นคาบก้าหาลุงนัทเห็นว่ามีเฟิร์มเป็นกระพุนลุงนัทเชื่อหลานคีริวไหมจบละผมซึมแป๊บนึงกว่าจะรู้สึกตัวมีดีร้านไหมครับกินเหล้า ผมมีเฮ้ยหลับของผมรู้เรื่องอีเวนต์นี้อ่ะผมซึมอะเถอะไม่นานเลย The world remains constant over the เดี๋ยว centuries. จะกลับไปเลยเล่น But เรียน human อุ้ยไปสแตมเพลงครับก้าแต้มเลยใช่ไหมคนเลยเริ่มเลยคนเลย Everyone hold hands. ผมทำให้ทุกคนใช้ Wisdom. ทำให้ทุกคนแรก Everybody stand คนแรกต้องใช้ busted. Here comes the catch. Torn to oblivion. ว่าใช่ไหมครับก้าเราสามารถเปิดเกมขึ้นมาฟังได้นะ Grow, grow, grow. Share my knowledge. This may turn. I'm going in. Quietly now. Things are about to get dicey. ผมซึมผมเศร้า Take it easy. แต่ว่าเราจะปล่อยอีเวนต์นั้นไปเราจะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวเกนจินจะให้ผมเก็บอาร์ติแฟกต์ไว้แค่ไหนกันเมื่อไหร่ควรจะมีฟังก์ชันระเบิดทิ้งทีเดียวเลยทิ้งกดอัพทีละชิ้นมันไม่ได้ปะมันปวดนิ้วคุณรู้เปล่าไม่รู้มันจะรู้อะไรมั่งมันรู้แต่มันไม่ทำมันพูดออกมาแล้วมันรู้แต่มันไม่ทำเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีเวนต์พาร์ท 2กับพาร์ท 3พาร์ท 3มาพาร์ทสุดท้ายมาตอนตี 3คืนนี้ใช่ไหมยาวอ่ะเราไปหาอะไรกินก่อนนะมะแต่มันดึกแล้วเราจะกินอะไรเราไปกินตอนเช้าเลยดีกว่าไหมหลอนแน่คืนนี้อุ้ยมีแต้มเหลืออยู่เท่าไหร่ถ้ามี 3,010 ครั้งก็หมดแล้วถ้ามี 30,000 ครั้งก็หมดเอาเลยค่อยฟาร์มใหม่ใช่ไหมค่อยฟาร์มแต้มใหม่ผมลืมอะไรเนี่ยไม่รู้3,900โอ้ย13 ครั้งก็หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตอนนี้สิเราจะเข้าเวจิเวนเลยแล้วกันผมลืมอะไรบางวีคนี้ลืมตีบอลอะไรสักตัวหรือเปล่าผมกลัวมากเลยผมลืมอะไรอีก
โอ้เสียใจเดี๋ยวแต่เฟอร์นิเจอร์นั้นมันสวยมากด้วยนี่หว่าพอกลับไปดูทีแล้วมันแบบบอกว่าไม่แต่ส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์เขาไม่เข้ามากลับมาขายปะมันไม่ใช่ของเล่นสูบละงุนงีเตงแต่เนื้อจริงเลยคือว่าพิธีเหลือจะเชื่อก็กดแรกเล่นแล้วจันให้แต้มคืนมาเกือบ6,000อ่ะเลยมีเยอะอุ้ยก็แค่คืนแค่ตอนนั้นตอนเดียวปะแต่ผมก็จะไม่คืนโอเคพร้อมแล้วแหละไม่น่าเสียใจนะไม่มีเงินกับคุณลุงว่าไงมีอะไรพิมพ์มาในแชทก็ได้พิมพ์พีที่มันจะเปิดมันจะมีกี่ด่านตัวนี้อันนี้ปวดแล้วอันนี้จะปวดก็เล็กแต่อีก2ด่านก็จะต้องไปเล่นนอกรอบอยู่ดีดูแล้วดูแล้วมีอะไรอีกหุ้ยเสียงกระซิบในสายลม Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from. Need me to come up with some for you? Exactly. โอ้แล้วก็ยังเป็นเฟอร์นิเจอร์อีเวนต์ที่มันไม่มีแบบแบรนด์ด้วยใช่ไหมซึมเศร้ายินดีด้วยเสียงกระซิบในสายลมรู้แล้วมัน energy หมดตอนนี้ไม่ใช่เวสคราวไหนแบบซึมจริงคือจริงๆมันก็ควรจะซึมตั้งแต่แรกก็แต่เห็นชื่อแล้วคราวไหนควิน7เหมือนโฮลี่ควิน7ไหมนั่นสาวน้อยเวทมนต์ใจเย็นนะอะไรคำขออะไรอีกแคทเธอรีนนั่นไม่ใช่แคทเธอรีนขอให้แดนเนรอนทรงพัดเป่าเธอไปเดี๋ยววันแดนเนรอนไม่นั่นดอกเซซิเลียลุงน่าจะกินช็อกโกแลตในตู้เย็นอีโนมือดิอีโนมือดิอีโนมือดิแต่ต้องอยู่ไปอีกจนถึงประมาณตี 4เลยนะแล้วก็จะออกไปทำงานต่อว้าวผมจะไม่ยอมโดนสปอยอีกต่อไปอ่ะเริ่มเลยแล้วกันเดี๋ยวนี้เราเล่นเสียงอังกฤษเหมือนเดิมอะไรอีกจำนายอะไรอีกใครเกิดซินเยียนอาริกาโตขออนุญาตไม่อ่านจดหมายจังหวะนี้เดี๋ยวจะแหกซะก่อนไปหยิบมาก็ได้อุ้ยได้จริงเหรอกินช็อกโกแลตได้จริงเหรอฟังไปฟังมาทำให้นึกถึงเพื่อนที่ปัจจุบันนอนกอดหมอนข้างไรแม่อุ้ยเพื่อนมีหมอนข้างไรแม่ครับกล้าด้วยดีจังประโยคประจำตัวแม่ต้องเป็นนี่ปะโอวาคาเรจิกังโยปุ้งอ่ะเควสถึงไหนหยาดน้ำตาบนใบไม้อ๋อจริงๆมันมีชื่อพาร์ทเนี่ยทำไมผมไม่เขียนชื่อพาร์ทใส่ลงไปชุมนุมแสนสุขสันต์หยาดน้ำตาบนใบไม้เดินกินลมชมวิวหาแรงบันดาลใจร่าหาไทยเดินตามหาภาพสดใสท่ามกลางเสียงหัวเราะใน
การเขียนบทกวีดูเหมือนจะมีความเศร้าโศกแฝงเร้นอยู่อุ้ยใครเศร้าโศกอะไรเกิดอะไรขึ้นผู้ใดเศร้าผู้ใดโศกผมลืมเปิดอะไรปะเปิดเสียงเกมยังลุงก็เปิดแล้วนะเปิดไม่แล้วเปิดเกมแล้วแต่ผมอยากกินช็อกโกแลตลุงนัทอย่าลุงนัทห้ามแสดงไว้อย่าให้มันเข้าครอบงำไม่มาลาสตักกำลังกัดกินฉันนั้นแม่งเผื่อเจอ Illusion shattered. Wow, everyone got here so early. ขออ่านใจก่อนก็ไม่ได้เสียใจอ่ะ The sun is shining bright today. As soon as that leaf floats past Stonegate, we shall reveal today's poetry theme. The theme of the second day of the neighboring nation's congenial poetry gala is pairing couplets. Pairing couplets. Oh, I've heard of ต่อ that. กลอน It's a Liyue art form where you have to create new lines Pairing of poetry อะไร based นะ on fixed rules. คับเลด Kind of like a คับเลดคืออะไรก่อน theme, but for poetry. Heaven and earth, rain and wind, the endless sky and the boundless land, หมูป่ากับ forest กุ้งทะเล boars and ocean shrimp, lavender melons and matsutake shrooms. Based on a given line of poetry, นั่นต่อคำ you นี้ must กันนะ create the second line to form a pair or couplet. As long as you take inspiration from the wide world around you, you'll find it's not so difficult after all. จริงเหรอ The two lines should be neatly matched, complementing each other both ชอบต้น semantically แปะกล้วยจิ๋ว and นี่จัง rhythmically. In essence, it's just like most other forms of poetry. To buoy your imaginations and allow the winds of inspiration to fill your sails, we've added an additional component, an inspiration walk. An inspiration walk? เดิน By ตามหาแรงบันดาล inspiration ใจ walk, we what simply mean wandering around in the wild, taking in the scenery and pocketing any poetic thoughts. Of course, to all our friends, old and new, please be careful while out and about. Wangsheng Funeral Parlor is already fully booked for the month ahead, and if there's any more demand, I'll be the เป็ only นการบอก one ไก with ล a ๆว่าอย่า smile ตาย on นะ my face. In short, Oh my god please roam freely as the mood takes you. Enjoy the spectacular scenery of โอ้ยแต่ our พาร์ท two แรกเดี๋ยวผม beautiful nations. ยังไม่ได้ตัดลง Fill ใน your YouTube เลยนะผมตัด imaginations with the most ลงไป pleasing of poetry. ตัดลงที่แปลว่า We will all reconvene ไม่ได้ตัด here ต่อ tonight. ตัด ลงจาก Can you round up Suncho, Chongyun, อา and คาย the ใน one-step ทวิตลงไป contingent? เฉยๆเลย I have a favor to ask of you. Oh, is it that thing from yesterday? นี่ทุกคนจะตัดดีไม่ดูหาได้ก่อนลงนั้นไม่มีปัญหาฮะไม่มีปัญหาเลยได้เลยไม่มีปัญหาไปกันเถอะ I'm ไปเดินกัน counting เถ on อะ you. let's go ใช้เวลาสักพักเพื่อเรียกกลุ่มทุกคนและอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น So, we hope that each Lung ofขึ้น you ปี can ใหม่ keep ใช่ an ลุง eye ขึ้น out ปี for ใหม่ this while you're out on your inspiration walk. แต่ Are ว่า you sure this is okay? It Yeah. was just something I ran into. เล่นพาร์ท And สองยัง now we're imposing my business on everyone else. เดี๋ยวเล่นพาร์ทสองยังเอ้าอุ้ยแต่เขาบุกอุ้ยมีคนนอนแล้ว มีคนลุงตกรถลุงไม่ได้เปิดอยู่ลานไอใครจำพาลูกโซ่บุกแล้วเล่นแล้วเฮ้ยทุกคนเล่นพาร์ทสองแล้วเอาล่ะจังหวะนี้ลุงจะเล่นพาร์ทสองยาวจนถึงพาร์ทสามจนถึงตีสามอนุญาตให้คนที่หลบสปอยอยู่ออกจากไลฟ์ได้ตอนตีสามนะห้ามออกก่อนห้ามนอนก่อนใครนอนก่อนลุงนั้นโกรธเฮ้ยลุงน่าจะทำแบบนี้ ลุงน่าจะทำแบบนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะสวัสดีไอ้จังสวัสดียันยิงยาวสวัสดีแอนจอยสวัสดีเสียวสวัสดีนัตตี้โล ไฮโปเคอร์12 โคนวยไฮโปเคอร์12 โคนวย โคหน่อยว่าฮะ ไฮโปรเจอร์12 โคเนลโอไอ ได้อีโมดใหม่เหรอ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะโคนันอ๋อโคนันใครไปรังสรรค์ไว้เนี่ยใครไปรังสรรค์คำสิริไว้อุ้ยเจ๋งมันคืออีโมดบิดพันบิดเหรอเดี๋ยวนะใช่ไหมไม่ใช่เทียร์หนึ่งเทียร์สองเอ้าทำไมลุงไม่มีลุง ไฮโปเคอร์12 โคนวย ลุงนาเช่กดหาใหม่ทำไมไม่มีลุงนัทรีเฟซทวิสสักทีสิที่สามเลยโอ้ยเช้าเลยวันนี้ลุงนัทจะเล่นยาวจนกว่าจะจบแล้วค่อยออกไปทำงานต่อ โคตรแย่
มันกลับมาลุงนัทเล่นเกมจะตี3เพื่อหลบสปอยอีกแล้ว ใช่เป็นธรรมเนียมของผม ใครบอกให้เกมชินอัพเควสตอนตี3แย่มากเฮ้ยนี่ไงผมมีโคหน่วยแล้วผมมียิงปืนด้วย ยิงนะ อ่ะเดี๋ยวขออ่านแชทก่อนที่จะเริ่มเล่นมันได้จังหวะพอดี ใครที่ลุงนั้นหยอกเลยนะใครที่หลบสปอยใครที่จะไปนอนอันนี้ให้ไปนอนได้ลุงจะบอกพันดีราตรีสวัสดิ์ตอนนี้เราอยู่ในเควสช่วงพาร์ท 2แล้วก็เดี๋ยวลุงนั้นจะเล่นยาวไปจนถึงตี 3เพื่อเล่นบทสรุปทีเดียวเลยแล้วมันก็จะต้องมีคัสซีนแน่ๆวันดียาววันดีนะที่โซวันดีหลานเอนจอยตี 3หรอใช่ตี 3เลยขอบคุณ1 บิตจากไอจังฮะอีหมดใหม่โคนันโคหน่วยก็บอกว่าโคหน่วยไงโคหน่วยน่ารักมากขอบคุณแทนดูสไม่ได้หมดถ้าไม่มีที่ยาวเราจะเป็นไฮโปรเจอร์12 โคนาอูโอไอ โอ้เองว่ากว่าจะมีชื่อนี้อีหมวดนี้ได้รับการคัดกรองเขาเรียกคัดกรองคำเพื่อให้สิริอ่านดูเรื่องได้จากยันยาวเหรออุ้ยเดี๋ยวนะตะกี้อะไรทุกคนทำอะไรกันอุ้ยร้านนั้นนู้นพับขออ่านแชทแป๊บนึงดูแล้วตีดีดแป๊บนึงนะแทนดูสบีดไป1 บีดมันแต่ก่อนเป็นอย่างคนนู้นไว้ ยังไม่หยุด ไม่แบ่งนะเดี๋ยวนะอ๋อหมอนข้างอุ้ยลุงนั้นก็อยากได้หมอนข้างนะแต่ไม่มันไม่มีหมอนข้างมันขี้เกียจดูแลปอกหมอนแต่ว่าถ้ามีก็จะดี เอาวน1 บีจากสลอตีสรุปก่อนหน้านี้มันเป็นแบบที่แทนดูสบอกแล้ว ลุงเอาไปโยนลงสิเอ้ยให้ Google อ่านอีกรอบเลยปะมันเป็นยังไงไฮโปรเจอร์12 โคนาอูโอไอ ถ้ามันเป็นไฮโปรเจอร์ เดี๋ยวนะอ่านถึงไหนลุงนัทอ่านลุงนัทช่วยส่งหนูเข้านอนหน่อยถีบไปนอนแบบถีบเลยเหรอต้องถีบเหรอ โคนาอูโอไอ ฟันดีราตรีวัดจรอตีขอให้ปอมอยู่รอบกายอยู่ข้างเตียงกับเขาชื่ออะไรนะยูจีไหลฟันดีราตรีวัดตื่นมากับเช้าวันจันทร์นั้นสดใสลุงนัทจะเล่นเกมแล้วตื่นแทนทุกคนเอง ถึงไหนแล้วแต่จะว่าไปเล่นซิมแมลงจุบจิบก่อนเฮ้ยเราในบอกจะไปนอนถ้าพี่ซอไปเล่นซิมพี่ซอจะได้นอนไหมนั่นดีถ้าไม่มีพี่ยาวเราจะเป็นไฮโปรเคอร์คนโอ้ยเอาไปที่1 บิตนะคะจังแล้วก็ขอบคุณเรทลุงนั้นลืมชาวเอาทั้งคู่เลยระหว่างที่เดี๋ยวขอเช้าให้ไอจังก่อนด้วยนะขอบคุณขอบคุณเรทจากด่านนั้นนนฮะเราจะพิมพ์ชื่อถูกใช่ไหมถูกพี่ลองส่งสติกเกอร์มาในเกมเฮ้ยส่งสติกเกอร์มาในเกมไปส่งกันในเกมนะถ้าเกิดสลอตียังตอบแสดงว่าสลอตีไม่แน่นอนเอ้าบักสวัสดีครับคุณเดี๋ยวนะฮินะยูนิคอร์นจากนี้ไปจะกลายเป็นหลานยูนิคอร์นหรือหลานฮินะกันนะไม่ต้องก็ได้ขอบคุณเลดครับแล้วก็ถ้าไม่ตอบแปลว่าสลายไปแล้วไปลุงเอ้ายังตี 5เอ้ยผมว่าน่าจะ6 โมงเช้าจังหวะนี้ มาเปิดลุงนั้นเราเลทพี่เอาเฮ้ย7 โมงครึ่งเลยเหรอ7 โมงครึ่งเราจะอาบน้ำไปทำงานทันปะทันเอ้ยเดี๋ยว อยู่ให้รอดก่อน มาแน่ได้เลยบูง้ามาดูขอบคุณเลทครับหลานนนท์ความคิดดีก็ส่งไปส่งสแปมสติกเกอร์เฮ้ยแต่อยู่ในซิมแมลงมันจะตอบสติกเกอร์ไม่ได้ปะมันเปิดฟังก์ชันแชทไม่ได้ปะผมส่งไปเข้าเกมแบบแล้วไหนพี่อ้ำจะนอนเนี่ยคนเอาโอ้ยขอบคุณ1 วีจากแคนดูขอบคุณ1 วีจากร้านน้ำอยู่ดีก็เกิดความใหม่เกิดขึ้นไม่ทุกคนกำลังจะเตรียมสรุปสไลด์ทุกอย่างกำลังจะสงบลงจากนี้ไปทุกคนกำลังจะนอนหลบสปอยของลุงนัท พี่ซอวานอนดึกนั่นดี ขอบคุณอีก1 วีคนไว้
ยูจีไหลต้องเฝ้าคอมาลุงนัดที่เตียงโดนละเอ้ายูจีไหลไม่ได้ไหลที่นอนไม่ได้ไหลอยู่บนเตียงรอเตียงใหม่ เพียมนั่นแหละไม่ได้นอนกันทั้งคู่จบละงั้นก็อยู่กับลุงนัดจนตี 3เลย คนดูเออยู่นั่นแหละผมนอนไม่ได้ผมนอนไม่หลับเนี่ย ไอดีดพโนโคดูไว้ ลุงก็ตกใจที่มันมีโคโนโวยแล้วโคนไว้แล้วซึ่งอีโมดใหม่เป็นประเด็นเนี่ยแล้วอันยิงปืนอันยิงปืนอะไรยิงนะไม่เป็นประเด็น ไม่หลับเพราะคนดูไอยังไม่หยุดยังมีต่ออยู่ หยุดดี พิมพ์จะแป้มพิมพ์ในโทรศัพท์มันจำแล้วพี่เฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้ระวังพิมพ์โคโคนัทจะได้คนโอ้ยนะ ไฮโปเคอร์12ยิงนา ยิงนะเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกันเขาแค่ส่งคนเอาไว้น้อยติมอย่าเพิ่งเกาหัวนานผมจะล่วง เอาก็ยืนวิดฮะแต่ว่าอย่างที่คนส่วนใหญ่จะเล่นพาร์ท 2กันเลยแต่พาร์ท 2มาว่าทุกคนเล่นกันเร็วจัง ยิงนะผมจะล่วงลุงน่าสามารถเปิดอีกนี่ได้ปะเปิดแบบให้ Google อ่านอีกทีไปสิมันสามารถเปิดสตรีมแลบและมันอะไรอีกรอบทำไมมันไม่ฉลาดมันดึกแล้วขอตรงนั้นโง่นิดนึง คือตอนก่อนร้านไอตอนเห็นว่าลุงก็แบบกำลังตีกับตัวเองว่าตรงนั้นจะไปหยิบช็อกโกแลตตู้เย็นมากินหรือเปล่าแล้วลุงก็ยังไม่ได้ไปหยิบ เดี๋ยวนะต้องให้สตรีมแลบไม่ใช่สตรีมอะไรเมนูนะที่นี่ที่ไหนที่นี่สตรีมอะไรเมนที่สตรีมแลบอุ้ยไฮโปเคอร์12ยิงนา แต่สิริมันใส่วรรณยุกต์เข้ามาไม่ได้เสียใจเลยนะกดหมด โคเนโอไอ ผมเอนจอยมากจังหวะนี้ ไม่ได้นอน โคเนโอไอ อยู่กับผมก่อน คอนเวย์ วิเรามีคอนนี่ด้วย ถ้าไม่มีที่ยาวเราจะเป็นไฮโปรเจอร์12โคเนโอไอ ลุงนัดหยุด โคเนโอไอ ทั้งที่ฉันเจอปัญหาคนเดียวเฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่แค่ชงหวินที่เจอปัญหาคนเดียวตอนนี้ช่องแชทก็เจอปัญหาเหมือนกัน Please don't say that, Mr. Chongyun. Master Jean ordered us to work with อย่า you บอกว่ามีหนักกว่า whenever นี้ we can ยิ่ง to มะ improve cooperation. Helping each other out is exactly what we're here for. เดี๋ยวใจเย็นนะ ไฮโปรเจอร์12โคเนโอไอ ทุกคนอุ้ยแล้วยิงปืนกันสนั่นหวันไหว ไฮโปเคอร์12โคหน่วยไฮโปเคอร์12โคหน่วย ลุงนัทเลิกกด ไอมีหลายกระบอกไฮโปเคอร์12ยิงนาทีวีชูดบูมปี้1อิงยานินี่อิงเดวิล257กัน 257 เดี๋ยวนะวันนี้ของรันบีใช่แล้วมีหลายกระบอกจริง257เลยใช่257เลยเดบิวต์257กันโหดเว้ยเดี๋ยววันดีมีกระบอกวันดีนี่เจ้ากระบอกเองเฮ้ย เราจะไปไหนกัน Investigating any strange occurrences near Mondstadt and making a report to the Knights of Favonius พอ is also part of our job. เดี๋ยวสลอตีจะไม่ได้นอนแล้วจะมีแทนดุสที่แบบไม่ได้นอนอีกคนเพราะว่ามัวแต่สแปมสติกเกอร์ให้สลอตี ผมกดไปหน่อยเป็น285แทนไหมเฮ้ยนอนไหมเฮ้ยเดี๋ยวต้องนอนทุกคนต้องนอน Mind either, 'cause while เริ่ม we're นั่น out, ล่ะ I ตรง can นั้น look ไม่ต้อง for นอน new cocktail ingredients too. ในจีแมลงพี่โซ Just think of it like an outing with friends. It'll be fun. ไอจะนอนจะหยุดขำไม่ได้ จบละการเลดมาช่วงนั้นแล้วสแปมปิดนั่นคือความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ ไม่เดี๋ยวควรจะนอนด้วยทัดด้วยไอ้นี่ป้าด้วยอารมณ์แบบหยุดขำไม่ได้ The way I see it, you ป should กติ just เขาจะมี humbly แต่นี่ปะ accept their willingness ร้อ to งไห้ help. ก่อนนอนแล้วจะนอนหลับง่ายขึ้นแต่ว่าหัวเราะก่อนนอนนี่จะได้นอนหรือเปล่า
All right. In that case, thank you all very much. I will be sure to repay your kindness someday. Now, how about we split into two ดี groups ค่ะ for the day? ดีพี่นัดเขาสวัสดีค่ะหลาน You นิ mean ชา to cover more เดี๋ยวนะ ground? Not just that. สวัสดีครับ Don't ขอบ forget, คุณ this is วอลโล still part of the เมื่อ poetry คืน gala. ใช่ไหมผมไว้ไปหาเมื่อไหร่ We all เมื่อ see the คืน same หรือเมื่อคืน sights ก่อน and sounds during our ลุงนัดดูดี inspiration เงิน walk. จำได้ไหมว่าไว้ไปหา How อะไร can we write unique สวัสดี poems? ครับ That's true. But how do we decide who goes in which group? Why don't we draw lots? อ่า Yeah! That'll make things even more fun! Drawing lots? But what if I วันนี้ end ผม up จะร้อง with ไห้ a เนอะ newlywed crowd, and I can't think of anything to say to them? I've got the slips of paper here. Who wants to go first? เดี๋ยวนะผมจะเอาให้นัดโดนอย่าง Who wants to go first? อย่างใช่ไหมแล้วดูดี สติเลอะเลือนหายไปกับ Okay. หน่วยกันหมดแล้วเนี่ย That's the Traveler, Paimon, เรื่องก่อนด้วย Iona, and Chongyun เดี๋ยว in จะ one. เอาให้พี่สาวกูเลยแล้วกัน Sincho, Mika, and Noel in the other. แท็กเกนชินนะตอนแรก What a ว่าจะ relief. ทักนึกว่าบั๊กเลยไม่ทัก At least อ๋อ I'll have Noel with me. ทักได้เลยทัก Then I humbly place myself Pack at your alay. instruction. ก็จะคลีนเป็นคิน Oh, I don't think that ผมลืม won't โฟกัส be. ในเรื่องแป๊บนึง I also await your guidance. สรุปเราจะไปเดินเก็บไอเดียในการแต่งไอ้นี่กันใช่ไหมแล้วตอนนี้ทำอะไรกัน เราเป็นคนเดียวกันอยู่ อยู่ในซิมไม่เห็นแชทใช่อยู่ในซิมจะไม่เห็นแชทอ่ะอย่าลืมไปกด follow กดติดตาม เฮ้ยอยากกินไอ ทุกค ติ น ม เฮ้ ใช่ ย ผมเห็นชมหนึ่งกินแล้วก็อยากกินไอติมผมชอบกินไอติมกล้วยมาก ประโยคแท้คืออะไรนะประโยคแท้คืออะไรกันนะอย่าลืมไปติดตามพี่สากรุงด้วยลุงแอบไปจุ่มเมื่อวันก่อน เห็นหน้าเห็นตาหลายวันแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปจุ่มสักทีคำจะร้องไห้แล้วจะไม่ได้นอน แต่ไม่นอนก็ดีนะต่อตีลงซีแมลงต่อไปสู้เขาซาโตชิไม่ใช่ต้องเป็นซีโตชาเลิกสักทีแล้ว ไม่ต้องเกรงใจกันขนาดหรอกฉันอยากจะไปเที่ยวด้วยอยากจะไปเที่ยวด้วยกันแล้วสิ Take care, everyone. See you all tonight. ไปไหนไปด้วย Did anyone forget to bring anything? If not, then let's get going! Dun, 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 dun. Come on! ดีน่าเรียนจอยจัง Wow. Are those ears and tail real? มันเกิดผมพี่จะบินจริงๆเหรออุ้ย All right. ใครจะเกิด ใครจะบินหลานน้ำจะบิน Is ไป there ไหน some place in ไม่ particular ใช่ you'd like to แต่เรา go? จะบินไปไหน Just call me ตอน Diana. นะเราบินพี่ Since อ้ำ you're trying to find that thing you saw, why don't we start with the place you พรุ่ง saw นี้ last พรุ่งนี้มัน time? เกิดหลานอ้ำเหรอคุณชิโร่อย่าเพิ่งไปแล้วเหรอนอนแล้วเหรอคุณชิโร่คลิปนี้เด็ดซะด้วย เด็ดจริง ชอบกินไอติมอยากคลิปนี้สนุกไหมครับคลิปนี้สนุกไหมตอนนี้เรื่องยังเฉยๆแต่ตลกตรงที่ไพมอนไหนนะตลกคำไทยของไพมอนพาร์ทที่แล้วแต่พาร์ทสองผมยังเพิ่งเริ่มสอบไปนอนก่อนลงซิมไปนอนลงซิมมาแล้วนะครับฝันดีพี่ฮะนอนนะฮะฝันดีฮะนอนเผื่อลุงด้วยนอนเผื่อลุงคืนนี้ด้วยสัญญาว่าจะไปนอนแต่จะลงซิมมาเอง ได้เลยฝันดีฮะวันดียูจีหลายรอบเตียงวันดีปอมรอบเตียงเดี๋ยวนะเรียกดีน่าก็พอแล้วในเมื่อจะตามหาของกันงั้นก็ไปที่ชงหวินเจอมาก่อนเนี่ยเราจะไปตามหาอะไรกันนะตะกี้ไปตามหาโคนวยใช่ไหมใช่ไปตามไปกันเถอะเรื่องภารกิจตามหาโคนวยกันนำทางเลยหัวหน้า Captain. ชงยุน Hey, ต้องเป็น quit ไร messing around. ชงหวินโคโกโร่หุยอันนี้ผีหลอก มีคนแอบมองเราอยู่จากที่สูงๆจริงด้วยแล้วสรุปพาร์ทที่แล้วเขาเข้ามาปะเขาไม่น่าจะมาใช่ไหมมีใครปีนเขาขึ้นไปหาเสี่ยวไหมผมไม่ได้ปีนขึ้นไปเป็นตี้ว่าไง Enjoy your inspiration walks. I'm looking forward to some ได้เลยเราจะ splendid enjoy poetry inspiration tonight. enjoy inspiration walk เพื่อหา inspiration ที่หายไปใครเห็น inspiration ในตะโกนบอกว่าแบ็คแพ็คไปจริงมึงครับ เดี๋ยวนะแล้วมูเถาล่ะมูเถาไม่อยู่ในรูปมีแอปเปิลกับหัวไชเท้า
แล้วงั้นจะได้กินช็อกโกแลตไหมน่าจะไม่ละ เก็บไว้ตอนเช้าค่อยกินลุงจริงๆวันนี้ที่ไม่นอนได้เพราะว่าตอนบ่ายนอนไปแล้วค่อนข้างเยอะสุดวันนี้ลุงไปทำอะไรลุงไปนอนน่าจะไปนอน โคตรแย่ Take it easy. อยู่ดีทีวันพฤหัสใช่ไหมใช่โอ้แต่หยุดก็ใช่ไหมเหมือนจะได้หยุดนะ Right over there, Cái next tiệm to the tủ à? water. That's where I saw it. อ๋อแล้วก็ But it was a little เผื่อใคร foggy ไม่ at เห็น the time, so I ข้างบน didn't get a บน clear ซ้ายนั่น look. เป็นตาราง The ชีต view ลุง from นะ here สัป is ดาห์นี้ great, but there's kind of ลุ a งน่าจะบอกว่า gloomy atmosphere วัน around ศุกร์ here. เสาร์อาทิตย์นี้ลุงน่า Is จะ this ไป the งาน kind ออฟ of ไลน์ place Oh, no you way. like to take a walk? I wasn't taking a walk. I come here to train. ขอบคุณหนึ่งวิดไอจัก เผื่อใครที่เพิ่งมา เดี๋ยวนะ มาไม่ทันไลฟ์รางดาวตะกี้เดี๋ยวลุงนัดเปิดจอใหญ่ให้ดูอีกที เดี๋ยววันศุกร์เอ้ย ไม่ใช่ผิดอ่ะวันศุกร์กับวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นี้ลุงนัดจะออกไปเบิ้ลออกไปเบิ้ลที่งานออฟไลน์เกมวันศุกร์เจอลุงนัดล่างสู้จากของใครแพ็กเตอร์แล้วก็วันเสาร์เจอลุงนัดล่างตั้งหึงที่ร้านคอแลบรางดาวคุโกโรคัตสึกับเขาชื่ออะไรชิคเก้นคับ แล้วก็วันอาทิตย์เจอมาที่งานที่เจ็ดเหมือนเดิมแต่เป็นร่างเอเธอร์ถ้าเกิดใครแวะไปก็มาทักลุงนัดได้แล้วก็บอกว่าเป็นหลานคนไหนจะมาจากทวิชหรือมาจากฝั่ง YouTube เดี๋ยวไว้เจอกันเผื่อจะได้เจอรู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่าวะไม่รู้ในงานน่าจะไม่มั้งเห็นว่าสัญญาณมือถือในงานค่อนข้างแปรปรวน แต่ว่ากลับมาต้องดูอีกทีว่าจะได้ขึ้นไลฟ์ในสภาพไหนในสภาพศพหรือว่ามีแรงที่จะแค่ถอดชุดแล้วก็นอนหรือเปล่า ใครไปงานศุกร์เสาร์ที่หน้าก็เจอกันก็ทักทายกันได้น่าจะมีถ้าเป็นซูน่าจะมีแค่คนเดียวแหละน่าจะมีแค่คนเดียวในงานน่าจะไม่มีหลายคนหรอกมั้งแต่เอเธอร์ไม่รู้วันอาทิตย์อะแต่ว่าวันเสาร์อะวันเสาร์หรอผมไม่ได้วันเสาร์ที่เป็นตั้งหึงไม่ใช่ชุดหลังนะจะเป็นชุดไอ้นั่นชุดที่ชุดโปรโมทสักอย่างที่เป็นถือกล้องใส่แว่น ไม่ใช่ชุดล่างหลักถ้าเกิดเจอก็ทักได้ถามว่าใช่ลุงนัทไหมลุงนัทใช่ไหมผมเองReverse X อะไรเงี้ยทั้งที่ Reverse X ก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ มันจะเล่นเบอร์3ต่อเลยเหรอใช่มันจะเล่นเบอร์3ต่อเลย Reverse X เดี๋ยวเราจะหลบสปอยล์เราจะได้ไปดูคนอื่นเล่นได้อย่างสบายใจเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวนะไอจะไปขายคุณเวให้ทุกช่อง ได้ลุงนี้เจอได้เอ้ยสีไลนันนิวสวัสดีครับแล้วทุกคนก็มาจุ่มที่ลุงนัทเพราะลุงนัทจะอยู่จนเช้าแน่นอนเอาล่ะมาเจอลุงนัทนะเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าลุงนัทจะไป นี่ไม่ใช่การจ้างงานจากโฮเยเวิร์สแต่ว่าเป็นความสมัครใจจากลุงเอง สวัสดีค่ะสวัสดีบุกจากช่องซีไรร้านนิวลุงนัทกำลังจะสมองเขาลุงนัทจะอยู่จนถึงเช้าได้ใช่ไหมได้จริงๆใช่ไหมลุงนัทใช่ลุงนัทจะสลับอีกคนหนึ่งมาเล่นเกมเฮ้ยอะไรเนี่ยน่ากลัวจังครับสไลด์ไปดีกว่าไปด้วย สไลด์ไปไหนไปด้วยขอบคุณเหล็กแล้วร้านนิวเล่นอะไรมาวันนี้ Animal Crossing โอ้ย Party Animal บุกอีสาบุกวันนี้หลานในจอยอีกครั้งวันนี้หลานอีสายครั้งบูดไม่บูด เดี๋ยวอย่าเพิ่งบูดตื่นก่อนบึกขอบคุณเลดครับโอเค คุณนิวรู้จักคุณนิวไหมปาร์ตี้ต้นปีมเอาเลยว่าวันนี้เล่นอะไรเกมรู้จักโคนูเวปะจัดดีอุ้ยที่เหลือใช้กรรมในเกนชินอ๋อใช่จริงๆวันนี้เราก็มาใช้กรรมเกนชินด้วยเพราะน่าจะเหลือประมาณ4-5 ชั่วโมงสุดท้ายมั้งก็จะครบ30 ชั่วโมง
จริงๆคือมันตั้งสติมันเพิ่งกลับมาจาก เควสคลาวไนท์เอ้าแล้วบิดเลย คอนวาย แล้วแต่ละครั้งทำไมมันอ่านไม่เหมือนกัน ทำไมมันอ่านไม่เหมือนกัน มันคืออันนี้มันคืออันนี้มันคืออันนี้ มันคืออีโมดใหม่ของร้านไอเดี๋ยวนะลุงนั้นขออย่าบีดมาเดี๋ยวลุงกดรีอเลิร์ทให้ใจเย็นนะทุกคน เดี๋ยวอันไหนไม่ใช่อันนี้ยิงนะ ไฮโปเคอร์12ยิงนา อันนี้แล้วกัน แล้วทำไมผมเพิ่งสังเกตว่าอเลิร์ทบอกมันไปอยู่มุม ไฮโปเคอร์12โคนวยไฮโปเคอร์12โคนวย เดี๋ยวดูนะค่อยปรับหลังลงสตรีมแล้วกันดูนะเพิ่งสังเกตว่าอเลิร์ทบอกอยู่โคตรมุมเอ้าไม่ได้มาเดินเล่นเหรอแต่มาฝึกวิชาเอ้าไม่ใช่แล้วว่าเรามาตามหาโคนวยที่หายไปหรอ Train? Like how knights train for combat? จบละอีเวนต์นี้ อีเวนต์แต่ก่อน อีเวนต์แต่ง As an exorcist of Liyue, บทกวี my ไม่ใช่ training involves practicing techniques for the exorcism of evil spirits. Exorcism? ไม่รู้จัก exorcism เหรอ I've always wanted to demonstrate the power of exorcism, but it's a pity. I've never actually gotten the chance. มีคนติดหลอนอีกหนึ่งครั้ง Pure yang spirit, so as soon as he gets close, evil กลาย spirits. เป็นอีเวนต์คนดูใหญ่แล้ว Huh? Isn't that a good thing? It's awful. หลานนี้ก็จะตามหลาน I've เจียว never ไป heard แบ of บ an exorcist ไม่สามารถ who's นอนห never ลับได้ใน seen an คืนนี้ evil เพราะว่า spirit. โดนคุณเอาไว้ A lot of ติด people ตาม think I'm a fraud because of this condition of mine. ขอบคนที่ยื้อให้ผม Physical constitution ทาง is ตามมาเจอ far กับสิริอ้อ rarer than the technique still passed down by ทาง exorcists ตามมาเจอกับ today. สิริอ่านอะไรแบบนี้ครับ You should treasure it. นี่เป็นอะไรทำที่ดี Conqueror of demons. มนุษย์ควรจะเรียนรู้อะไร Is แบบนี้เอาไว้ that a friend of yours? มันเป็นวิทยาการของภาษาขั้นสุดยอด An adeptus of Liyue. นี่ใช่คุณเอาไว้ที่นายทำหายไปหรือเปล่า I've never seen one of those before. ไม่น่าใช่ Hello, Mr. Adeptus. Just call me Shao. So, are you here to train too? Or are you out for an inspiration walk? แต่เรา When จะ I ได้ heard มาหา about เวน the ตี้บอกไว้ว่า exorcist encounter, เมื่อเควสเซียบอก my ว่า suspicions มัน were ไม่ใช่ roused. That's Pisa. why I'm here. I've แล้วก็ already informed the ไม่ owner of the inn. ไม่เป็นอันตราย If ด้วย you see anything out of the ordinary, return immediately and leave it to me. I'm really sorry. I didn't mean to drag even the Conqueror of Demons into this. I have already patrolled the area and found nothing amiss. Either สิ่ง the ที่นายเห็นอาจจะไม่ใช่ anomaly ปีศาจก็ encountered ได้ was no evil spirit, หรือมันอาจจะจากไปแล้ว or perhaps Người. it already left. หายใจก่อนอย่า Guess เพิ่ง that means อย่า we เพิ่ง came ทาย all นะ this way อัน for เอนจอย nothing. เกรงใจไว้ If there's no other business, I'll be taking my leave now. ในเมื่อไม่มีอะไรนั้นก็จะไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิอยู่ด้วยกันก่อน ไปตามหาแรงบันดาลใจด้วยกันก่อน อย่าฮื้อ Yeah, you should come. ไม่มีฮื้อ There's no one else around here anyway, so you don't need to worry. But I would also be honored if you joined us, Adeptus Shao. It is a rare opportunity, and I have many questions about exorcising evil spirits that I would like to ask you. หุ้ยงั้นเราก็ครบตี4 คนแล้วปะมองไปไหม fine. Seems like this Adeptus is pretty shy. Or maybe all the Adepti เซียนแห่งหรือเย่จะเป็นแบบนี้กันหมดไม่ Changyun as a new member! Yay! What? When did this become my team? Now that Adeptus Shao is joining us, if anyone's team leader, it should be... Don't overthink it! Diona, didn't you say you wanted to อันนี้ find รอบห้อง some ครับ new สวัสดีครับ people? อันซีไอเขาพูดเลทนะครับ I don't get to come to Liyue ผม very เช้ายัง often, เช้า so แล้ว I want to gather some new ผมไปนอนแล้ว ไป opinions นอ while น I'm here. อีเวนต์แต่งกวีไม่ I've อีเวนต์ heard that Liyue's Theater, winged ใช่ Judas yes can set your always clothes yes on fire. Is that true? ไม่อีเวนเทอร์เซียวพูดแทงสวนกับผมเหรอ I'm gonna mix โต them ปะ into ฮะ my drinks and enjoy give it a try. Uh-huh. Julian chilies. อ้าวเกิดการสวนคุยกันเกิดขึ้น I'm not sure that would taste very good. Really? เฮ้ยอย่ามองผมแบบนั้น Perfect. Let's go pick a whole bunch of them. เฮ้ยสวนดีงี้ ยิงกัน
ฮ้ยยิงเหรอลุงนั้นก็มีปืนนะ As well as Jueyun chilies, I also need some slime condensate or loach pearls. Are Lunas, those really ipin fit naman, for Lung. human consumption? ปืนลุงนั้นหายแป๊บนึง This is starting to sound like something Xiangling would make. อันนี้หน้าตาเหมือนปืนปะไม่มันคือไม้แขวนเสื้อลุง เอ้าเดี๋ยวนะเข้ามาครับเราเล่นตีนี้ด้วยจริงจังแล้วอ๋อยังเป็นของเราอยู่เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งผมแอปพรูฟแต่ว่ามันขึ้นเป็นตีไหนนั่นดีเอ้าตีและเดนเนชั่นผมโดนแทนที่ด้วยตี ตีของชงวินหุ้ยแจ๋วผมชอบฟีเจอร์นี้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเจ๋งมากเราจะไปไหนกันนะแต่แป๊บนึงก่อนไปผมขอเอจิแป๊บนึง ลุงนัทมันไม่ใช่คำนั้นลุงนัทพูดใหม่ลุงนัทขอเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงไม่ใช่แลกแต้ม แลกแต้มเอจิกับแลกแต้มมันต่างกันนะลุงนะเจ๋วแถวนี้มีพริกด้วยเหรอวิมีอยู่จริงไอนอนแย้วขอให้ลุงนัทโชคดีกับการตามหาโคนวยที่หายไปไฮโปเคอร์12โคนวยไฮโปเคอร์12โคนวยไฮโปเคอร์12โคนวยเชียร์1สวัสดีครับหลานไอขอบคุณ1วีดีครับสวัสดีครับได้เดี๋ยวลุงจะตามหาโคนวยให้เจอ Really committed to กับ making alcoholic drinks available to people of all tastes. What? No, never! I hate alcohol! When grown-ups drink too much, they get that stupid drunk look on their faces, can't speak clearly, and don't even respond ไม่เอาจ properly. ริง Sometimes they just sleep on the ๆไม่ floor. ใช่เหล้าเข้าปากแค่ดึกแล้วง่วงว่าพูดไม่รู้เรื่องนั้นอ่ะ So, I'm on a ไม่ mission ต้อง to ถึง mix มือ the เหล้า most disgusting drink in the whole world and show everyone just how awful alcohol really is. Nothing can stand in my way. If it means coming out to Liyue every day to pick เธอต้องต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วมเดียวหน้า then so be it. Is it really worth all that effort? Yeah, because all my previous efforts have failed. ล้มเหลวไม่เป็นท่า Booze hounds not only haven't woken up to the truth of how bad alcohol is, นอกจากจะไม่พิจารณาตัวเองแล้วเขายังลุกขึ้นมาชมฉันด้วยว่าชมชื่ออื่นได้ดีมากหน้าหัวจริงๆจบละเดียวหน้า How is แต่ that คนนั้นก็พูด possible? ไม่รู้เรื่องละ If this is the kind of stuff you're throwing into their drinks, it must taste absolutely vile. Surely. are you calling me a liar? Well, if you don't believe me, I'll fix you a drink right now. Then you'll see. No need. Just you wait. เฮ้ยแต่น้องกินพริกไม่ได้ปะ Oh no. Is she really going to add those Juyun chilies? If her claims are true, perhaps she too possesses a unique constitution of some kind. เดี๋ยวหน้า I จะ don't มี see ร่าง how กาย it ที่ could have anything to do with her. พิเศษเหมือนกันอุ้ย Unless ผมเป็นน้องเรื่องนัดได้ she's เลยดี under ว่า the เจ๊ก influence of วัน some นี้นะห kind ลาน of โต power? Maybe an evil spirit. No. I ข sense อบคุณ no แรก trace แต่ of the ผม demonic อยู่ in กับ her, เซตได้แป๊บเดียวเอง although there are traces of something else. Something rather special. In Liyue, we might say this child has adeptal affinity. เด็กคนนี้มีชะตาพิเศษ It's ready. Here, I made one for Xiao too. หุยกินเป้า Oh boy. Look at that color. Yep. She definitely added Juyun chilies. What's wrong? You're not allergic to anything, are you? อื Don't worry. ม There ไม่ isn't ได้ even แพ้ any แต่ว่า alcohol in it. It's a กินแล้ว slime ร่างกายจะผิดปก condensate ติ base with a seasoning of Jueyun chilies and finished with frog legs. ขากบ Surely there's no way this can possibly taste good. ทั้งคู่ไม่ต้องฝืนหรอกนะโหนั่นเสียงดื่มเหรอ Xiao downed it in a single gulp. Oh, great. ผมอยากดู If ว่า the conqueror of demons drank it,
It'd be rude of me to น้องจะบอกว่าอ refuse. ร่อยไหม Oh, Changyun drank his too. Is he gonna be okay? This drink is. delicious. อร่อย It does have a touch ตา of เป็น chewy ประกาย chili, but it isn't at all overpowering. It's completely different from Xiangling's cooking or those drinks Xingqiu makes to mess with me. มีการพาดพิงถึงสิงชิวด้วยวิอันนี้น่ารัก ใครเป็นเมนน้องไอติมต้องแคปเก็บไว้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เอาไว้เยียวยาจิตใจคุณในวันที่หูหด It's crisp and refreshing with just a hint of numbness, and the Juyun chili flavor combines with the smooth but not slimy texture of the frog legs to form a heavenly mixture. เมาโคนด้วยอาการนี่คืออาการเมาโคนด้วยล่ะ ผมว่าน้องไม่รู้ตัวแน่ๆเลยว่าไอ้นี่แล้ว อะไรนะยินเข้าแทรกแล้วธาตุไฟเข้าแทรกแล้ว And oh, the slimes. Can we talk about the slimes? Before this, I never knew that they had such a pure Okay, and อันนี้ผม herby ว่า taste, น้องเมา like fresh grass after the rain. The power and purity of nature distilled into a cup. Amazing. Simply unbelievable. unbelievable That's right. Slimes are absolutely sublime. Oh, I failed again. ทำไมแพทมันชอบกินสลามแพทมันชอบกินสิ่งมีชีวิตธาตุเหรอ น่ากลัวจัง What's gotten into ดีดขนา Changyun? ดนี้ใช่ He's been so quiet up เพราะ until ว่าเรา now. เจอแล้วโคนไว้สิ่งที่อยู่ในกระบอกแก้วของดิวนะลุงนั้นอันนั้น แปลกๆนะคนนั้นไม่ใช่คนเหรอ อ้าว มันเป็นคนแล้วที่เราตามหา I'm great, and I gotta try another. Diona, if you please, one more. เราไม่เคยเห็นตัวละครอยู่ในอีเวิร์ดกระโดดโลดเต้นขนาดนี้มาก่อนไหม นายโอเคใช่ไหมชงหวิน เดี๋ยวน่าชมเครื่องดื่มเย็นให้กับชงหวินตามคำแนะนำของพวกคุณ Okay. โอเค I think I've calmed down a bit. มันต่างจากตอนซิงชิวน่าจะแบบร้อนจนไอ้นี่ปะร้อนจนเหมือนจะตาย แต่นี่จะเป็นดีด I'm อร่อย sorry. แต่ดีด I can't believe I let you all see me like that. โอ้ my god ทุกอย่างโดนได้คอร์ดไปแล้วเจะได้ชงหวินจากนี้ไปมันจะเป็นไวรัล It's fine. My fault for not checking your spice tolerance first. Oh, looks Spice like this tolerance. pure yang spirit isn't such a great thing to have after all. Actually, before I drank it, I very much doubted what you said about your drinks. Who'd have thought it? Diona and Changyun are actually kind of similar. Hmm? Xiao? What's wrong? Look over there. อะไรน่ะ เต่า You mean the leaf? Something's written on it. ไม่ใช่เต่านะ You can see มัน that คือใบ from ไม้ over here? ลองเก็บขึ้นมาดูดีกว่า Oh yeah, or it'll get swept away. มองไกลขนาดนี้ตาน่าจะคมเหมือนเหยี่ยวปะอุ้ยใบไม้จริง เห็นอย่างให้เป็นเต่าตรงนั้น There's a poem written on it. คำเตือนอย่าเสียบคนในเกินขนาดแบบ Conqueror of พี่อ้ำ Demons has truly amazing vision. อันอ้ำครอบครองโคนวยเกินขนาดเหรอ น่ากลัวเกินไปละย้ำคำดาราพราวช่วยกลิ่นหอม อันนี้ต้องอ่านอ่านแบบอื่นไม่ได้หรอกนะอ่านได้แค่แบบร้อยแก้วโอเคย้ำคำดาราพราวช่วยกลิ่นหอมโรยรินดังพกา1 เมล็ดดวงดาราละไม้คล้าย1 ภูมารินตะกะตะกรามในวัยเลื่อนลดและความฝันยามค่ำคืนราตรีนั้นเรายังเยาว์วัยบริสุทธิ์ดาวหยาดน้ำค้างแสงจันทร์เป็นพวงส่องสว่างราวเส้นไหมน้ำผึ้งข้างน้ำพุได้สลักคำหวานของเธอของเราสองแต่ฉันจำต้องจากทอดทิ้งเธอหากแต่บทกวีในใจยังไม่ได้ทันเอื้อนเอ่ยนับตั้งแต่นั้นมาดวงดาวไม่ระยิบตาเหมือนดั่งเคยแสงจันทร์สาดส่องเยียบเย็นดาวน้ำแข็งฉันซุกซ่อนมันไว้ใต้ห้วงน้ำแต่ซ่อนอย่างไรก็ไม่อาจพ้นหยดน้ำตาที่ไหลรินลงในสระน้ำของเธอโอ้ว้าวเก่งมากทีมไปไทย It sounds like the author is writing about the first นอกจาก time จะต้อง they แปลยัง met ต้อง their เขียน true ก่อนด้วย love. โอ้ my god Although the following lines suggest that they didn't end up together. เขาพูดถึงอะไร Why write a poem on a fallen leaf? The flowing waters are ruthless.
แต่พอพูดถึงน้ำตากับสระน้ำพุแล้วก็นึกถึง This น้ำพุ poem ลู would ซี่ likely have vanished into the void ค had ง we แวะ not มาบ้าน found แดง it. ด้วยอ่ะเฮ้ยมาดีเอ็นโจโอ้ย Makes no sense มาดี to เอ็นจอย me. จากบ้านแดงมาดีหลันปีมยังไม่นอนเปือกิ่งสวัสดีครับบางทีการเขียนบทกวีอาจจะเพื่อระบายแต่จะมีคนอ่านไหมอ่านหรือไม่นั้นก็ไม่สำคัญหรอกThat's true. I've คน heard ในสี Sensho ทุกที่ say something similar before. When there's things that you're unable to say, คนมันไปอ or ยู่บ้าน just แดงแล้ว never had the chance to say before it was too late, แต่ฉัน it can ฝั่ง be put on บ้านแดง paper, จะดี it เล can be ย์ expressed เยอะ as กว่านิดนึง poetry. Is it kind of like wishing at a fountain? I used to do that sometimes when I was little. เหมือนกับขอพรที่น้ำพุเหรอ That means that our mystery poet was probably hoping that someone would read it, right? You think? Then should we write a poem in reply? เราจะเขียน But we don't กร know ล who งใบ wrote ไม้ it. เพื่อตอบกลับไปเหรอ How can we reply? Why not go upstream? เราไปที่ต้นน้ำดีไหม Why? The ink looks fresh. It can't have been written too long ago. โอ้ This withered leaf floated down with the current. If we travel further upstream and drop a leaf into the same waters, เราจะเจ it อคน should be เขียนที่ carried ต้น down น้ past the original writer. Cool! Aw, this is so ำ romantic. ถ้าเราสงสัย NPC คนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนโอชินิในเควสในกิจกรรมเราเนี่ย คนนั้นดู But น่า how ส do ง we สัย make sure that they'll receive เข้า it? มาดรอปรอเทพ We น้ำสี can หรือเปล่า write เนี่ย extra copies and drop the leaves in different places. As they say, เปิดเสียงบ้านแด where งแต่ there's พิ a มพ์บ้านม่วง will, there's a way. Surely at least one of our leaves will find a เสียง path. บ้านแดงเป็นสติยื Either นในอ way, ดีตเดี๋ยวดิ it's our only option. Then let's make like a tree and head upstream. ได้หมดซูมทางไหนก็ได้หมดเอ้าเราต้องไปทางไหนต้นน้ำไม่ใช่ต้นน้ำจากทางนั้นเหรออ๋อทางนั้นเอาใครแล้วลุงโอเคเดี๋ยวโหเดินกี่วันถึงครึ่งวันไม่เรามีเซียวกระโดด3 ทีก็ถึงโอ๊ย Insolent. หยาบคายที่สุดบังอาจมาก เจ้าหมูนี่ Upstream. 3 ปีผ่านไปก็ยังคงชนเราอยู่เหมือนเดิม Oh, did you บ้าน think แด of ง what ดีเลย you อ่ะ did? กับบ้านโบละใช่ บ้านแดงดีเลยเยอะ ต้นน้ำเธอคิดว่าจะออกเรียนว่าจะเขียนอะไรซึ่งเขียนเสร็จแล้วเฮ้ยเราเขียนก่อนตอนไหนใจเย็นก่อนความมืดแบบช่วงชิงแสงสว่างกระแสน้ำแบบชะล้างโขดหินแข็งหากว่าจะยังคงอยู่ความเสน่หาไม่เคยแปรเปลี่ยนสิ่งเล็กๆแต่แข็งแกร่งก็สามารถต่อกรกับโลกได้เช่นกันวอนขอแสงจันทร์ปานน้ำผึ้งอบกอดพวกเธออีกครั้งอันนี้เขียนอะไรเขียนถึงลูกสาวแต่ง นี่เขียนถึงอะไรไม่ใช่เขียนตอบกลับ Ooh, great! Now give it here, and Paimon will toss it into the water. นึกว่าเขียนถึงน้องสาวตัวเอง มาพิมพ์บ้านแดง เฮ้ย อะไร อย่าแอบมองหน้าแล้วยิ้มมันเขิน ต้องขอบคุณคำแนะนำของเซียวด้วย รู้สึกว่าครั้งนี้เซียวจะค่อนข้างกระตือรือร้นดีนะ เฮ้ย อย่าไปทีมเขาเยอะ แต่ว่าผมจะทีมเขา Things you never had the chance to say before it was too late. When silence is the final word, we mourn the loss of things unheard. เซียวก็มาลองเขียนบทกวีด้วยกันสิ I have little talent for, nor knowledge of poetry. The leaves in the water. แบบนี้ต้องจับมือเขียนแล้ว It's like ลุง a นัด little boat. อยู่เดี๋ยวนี้ Merrily, merrily down the stream. Life is but a dream. เพลงเพราะจังไพวัน We should probably pick up the pace. We still have a few more leaves to set afloat, and we need to get back before it gets dark. Okay, let's go. โอ้โห เราว่างขนาดวางใบไม้ What's this? You two having a private chat? ไฮเวทมากกูยืนอยู่ตรงนี้กัน5 คนฮัลโหลพูดแค่นี้ก็ได้ยินเสียงแล้วไหมพูดจีบกันเก่งมากคงแบบไม่ไหวแล้วช่วยด้วย No, it's nothing. มันไม่มีอะไรได้ยังไงเรากำลังหรือมันไม่มีอะไรวะมันไม่น่าจะมีอะไร I just hope this isn't all in vain. now kiss no we don't do that here นี่เกมเลย13 บวกซะยินตรงนั้น
โอเคก่อนหน้านี้กลุ่มหนึ่งเฮ้ยตัดภาพมาที่ฝั่งซิงชิวโนเอลกับ The scenery here is quite beautiful. Let's pause here to seek some inspiration. ตรงนั้นมีปลาจับเข้ากับน้ำชาได้ไหมลุงนะทุกวันยังเสียใจไม่หายเลยที่ลุงนั้นเริ่มทำเควสทำกิจกรรมจับแมงกะพรุนลุงนั้นโอได้เฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านชิ้นหนึ่ง Should we set up camp? Oh, please wait a moment. I'll pitch the tent. เฮ้ย It's an inspiration walk. There's no เรา need แค่ for มาเดิน all that. หา Okay. ตามหาแรงบันดาลใจ I'll conduct reconnaissance เราต้องตั้งแคมป์ nearby ใจเย็นนะโนเอล to ensure this area is safe and see if I can't scavenge any firewood or food while I'm at it. Wait, reconnaissance? It means survey the environment and plan our route forward. It's the foundation of all operations while สอง out คน in นี้ the เหมือนมา wild. ทำงานของกองอัศวิน Are จริงๆ all อ่ะ inspiration walks in Mondstadt this complicated? ไม่ Acting like this is completely normal. Am I the แต่ weirdo ไม่เรียก here? ว่าการเดินตามหาแรงบันดาลใจนั่นเรียกว่า I'll การสอดส่อง conduct ภูมิประเทศ reconnaissance with Mika. Huh? Oh, okay then. Crumbs. Now I have to try and make small talk. Should I mention the scenery? The weather? Very well. Then leave the camp to me. ถ้าผมไม่มีมิกาล่ะ So, Singcho, do you, go on inspiration walks often, or I do. I always get bored when I'm cooped up at home, so I head out for a stroll. Life gets busy. You have to steal a moment of leisure when you can. Cool. Oh, over there, firewood. แจ๋วมาก ผมไม่มีมิกาขอบคุณที่อีเวนต์นี้ทำให้ผมได้เล่นมิกาในโอเพนโมยาฮู Have fun, you two. I'll have the tent set up soon. เอาแล้วประเด็นคือหน่วยตั้งแคมป์จริงจังมาก แล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่ารถเพลทำอะไรได้ เมื่อไหร่เราจะได้คำตอบโยโย่เมื่อไหร่จะรู้ว่ารถเพลทำอะไรได้ Body and mind. เอ้า Time to act. ไม่เรามาดี No, my sword. Final warning. เดี๋ยวนะ อยู่ไหนอีก อย่าบอกนะว่าเราต้องฆ่าพวกมัน เอาก็ไม่มีแล้วนี่เบอร์รี่สด Body and mind. ๆเบอร์รี่สดๆเบอร์รี่สด With this wood and the food I brought along, we can definitely put together a decent lunch. You've got quite a knack at wilderness survival. I'll give you that. Thanks. I was on an expedition with the Grandmaster of the Knights of Favonius for a while, not too long ago. I was in charge of surveying น้อง and ดู mapping. น้องดูชอบพูดถึงวา You ก้าจัง sound like a character from an adventure novel, charging across the world, sword in hand. What? No, I'm nowhere near as amazing as all that. If I really run into a powerful enemy, I always leave it for someone stronger to deal with. You're too modest, Mika. A hero is measured not by ผู้ the กล้าไม่ได้ blood on จำกัด the แค่การ sword, ต่อสู้นะ but by what's in his heart. แต่เป็นหัวใจต่าง As หาก long as อุ้ a ย righteous heart that yearns to aid others beats within your chest, นายเอง no ก็เป็น matter where you ผู้กล้า go ได้นะ or what you have achieved, you may be called a hero. That all sounded pretty profound. I've never even thought about any of that before. Hello? Are you okay? Maybe we should return, lest Noelle be forced to wait on us. โอเค Oh, sure. ตึง Time to act. Body and mind. ผมอยากรู้ว่า
had your chance. คือมันอันเล็กแค่นั้นเองเหรอ จริงปะทำจริง น้องยิงเป็ดไม่ได้จริงเหรอหรือผมแค่ยิงไม่โดน Precision strike. โอเคยิงโดน แต่ว่า มันอันเท่านี้รู้สึกว่าแป๊บเดียวน้ำแข็งก็เลย But you're back. น้ำ Did แข็งน้อง everything go เป็น smoothly? ยูนิตที่น้อยเหรอ Do you need a cloth to wipe the sweat from your brow? แป๊บๆแป๊บๆ No แป๊บ need, ๆบอก thanks. หาย All clear. There's no danger in the vicinity. ปกติเห็นถ้าเป็นตัวซับจะต้องอะไรยูนิตแบบน้ำแข็งแล้วจะต้องนานนิดนึงให้เหลือทำปฏิกิริยาเยอะ Noelle, your cooking is amazing. Every single dish is so tasty. Truly astounding. I never imagined it was possible to enjoy such a satisfying meal in the great outdoors. Really? Then what do you usually eat when you're out on an inspiration walk? Oh, well, since I usually sneak out from home, I just grab some dried snacks to take with me. Add in whatever fruit I pick along the way, and that's my lunch. By sneaking out, you mean running away from home? That's right. Or sometimes I'll tell a cover story like, I'm going out to take care of business. But if you get caught, won't you get disciplined? So just don't get caught. Huh. เฮ้ยก็แค่ไม่โดนจับ Anyway, Easy. did anything interesting come up while you were out scouting? Well, Xingqiu and I talked about what it means to be a hero. Now that I think about it, by Xingqiu's definition, you should be considered a hero too, Noelle. Huh? อุ้ย Me? เทงก็เป็นนะฮีโร่ You're นะ always เวล happy to help everyone in the Knights of Favonius. Not only that, but whenever we're out training, you help out the citizens of Mondstadt. Oh, remember that time when a giant boulder was blocking the road? You cut it in two with a single blow. ด้วยดาบเดียว Sounds like she has both a heroic spirit and incredible martial prowess. Don't. Oh, please don't praise me like that. We should talk about what we came here to do. Finding inspiration. Miss Hu Tao said something about pocketing our poetic เก็บภาพ thoughts. ที่เหมาะสมใส่กระเป๋า But so far, all we've done is gather some firewood and cook lunch. I have no idea what to write. You can write about anything. Looking at Cor Lapis, one can't help but wonder if one's own heart is as bright and clear as jade. Observing silk, so bright and beautiful, one pauses to consider whether it ever feels the sadness and sorrow that humans do. อุ้ย So we have to connect our สมกับเป็น internal world อาจารย์ with ที่ the external one? เขียนนิยาย Exactly. But that's just one of many possible methods. Perhaps you might gaze out at the bridge in the distance and มี see หญิ a งสาวคน woman หนึ่งยืน leaning พิง on the ราวประหนึ่ง railing, มี looking as if her เรื่อง heart ราว is ภายในใจ laden by ที่ไม่แต่ sorrows น้ that even the rushing ำซึ่งไหล waters ดินก็ไม่ below อาจชะล้าง cannot ความเศร้า wash นี้ได้ away. Huh? Wait! I saw her at the gala yesterday. She wrote one of the riddles we answered. Why don't we go say hi? คนที่เขียนปริศนาถึงดอกไอ้นั่นใช่ไหมดอกชิงซินใช่ปะดอกชิงซินแล้วก็ยอมรับคำตอบว่าเป็นดอกเซซิเลียก็ได้ น้องเป็นโอชินินี่ Hello, เลย ma'am. How fortuitous it is that we meet again. ก็แสดงว่า Are you here on your inspiration walk too? Yes. เธอเป็นคนเขียนลง Allow ไป me ใน to ใบไม้ introduce อันนั้น ourselves. แล้วก็ I บ่ am นถึง Xingqiu, and this is เท Noelle พ and Mika. น้ำองค์เก่าใช่ไหม Thank you for accepting our answer to your riddle yesterday. Oh, don't mention it. It's all in good fun. I'm Kelly Roe. So, Caliroe. Miss Caliroe, are you from Fontaine? That's right. I was traveling in the area and just happened to see there was a poetry event being held at Stone Gate. It looked หรือเข้ามาหา fun, เจโร so เดีย I thought I'd drop in. Your riddle yesterday made quite an impression on me. It was uniquely evocative. Have you studied Liyue poetry before? I haven't, actually. I've just picked up a few things here and there from chatting with people throughout my travels. Amazing. So you're a natural poet.
We noticed you standing on the bridge from ไม่เคย quite ศึก some ษา distance ก away. วีหรือเย่ Are มา you ก่อน drawing poetic inspiration from the flowing current beneath your feet? I haven't finished my poem yet. The water here was just so peaceful and calming. I stopped for a moment and lost myself in admiring it. Well, since we're all here, why not head back with us to the venue for tonight's festivities? It's getting late after all. Huh? Are you sure? We can walk and talk. Perhaps the mingling of ideas will give rise to new inspiration. I'd personally like to hear Miss Callie Rowe's couplet. I'm sure I can learn something. โอ้แล้วเราก็จะได้ Well, if you're คา all ริ in เร่เข้าปาร์ agreement, ตี้ของตีนี่เหรอ I've got no reason not to join you. กลายเป็นตี้4 คนแล้ว เอาล่ะ ทุกคนพูดคุยกันอย่างมีความสุขตลอดทางที่กลับไปยังสถานที่จัดงาน แล้วสรุปตีนี้จะเขียนอะไร Woohoo! The first team is back, right on schedule. Huh? The Mahin others trong have yet là- to return? Come on, let's hurry! อีกกลุ่มก็มาทันไหมนะ We're not too late, are we? ไม่ Just how far did you all go? Everyone catch your breath. Come on, deep breaths. 1, 2. Now, don't panic. The party hasn't started yet. โอเค We made it! Oh, Paimon's exhausted. แค่บินก็เหนื่อยเหรอ เราจะถามแบบนี้ตลอดไป Paimon gets tired if she has to fly too fast. Oh, not to mention dropping all those leaves. Paimon's hands are cramping up. Sounds like someone needs to exercise more. Huh? You guys picked up a new teammate while you were out? แล้วให้มันก็เมินเดียวหน้านะ This is Kelly Rowe. I believe you'll remember her from yesterday, though you weren't introduced. Hi, everyone. สวัสดีจ้า But you're not the only ones who's called in reinforcements. Look who we got! ไหนอะไพพอน Wait. Xiao? Where'd he go? ไม่อยู่แล้ว Xiao, come on out! อยู่นี่โว้ย Now that we've all regrouped, let's... Huh. Scratch that. Looks like พิ we're ธีกรอีก still คนยังไม่ waiting มา on my เอ้า co-host. They say roosters crow at first light and finches go to bed at night. But Director Hu Tao's always on the ball. Anytime, anywhere, she'll answer your call. แจ๋ว Are the theatrics really necessary? We're already on day 2 of the festival. The opening ceremony is over. ไม่ได้ไม่ได้ But เราต้อง my dear Paimon, it Chu seems cha you ตลอ are ดเวลา not yet aware. That was not for my own sake, but for a special guest who's joining us อ้าว today. แขกพิเศษ เอ้า Director whose manner is Wow. as exuberant as นึกว่า ever. เขาจะไม่มาแล้ It ว always makes quite an impression. แต่ไงอย่าระวัง2 เมืองคงต้องมาแหละ Oh boy! Now this is a surprise. Mr. Zhongli, I hope you are well. มิสเตอร์จอห์นลี่ Xingqiu, what can you tell me about Mr. Zhongli? He seems like somebody very important. Yes, he's held in very high regard in Liyue Harbor. He's extremely erudite in many different domains of knowledge. extremely เลย Allow แหละ me to introduce you all to Zhongli, a consultant at the Wangsheng Funeral Parlor. His expertise is limitless, stretching from the celestial ก็คือ orbs เป็น to the เรียกอะไร terrestrial ores, spanning modern หัวหน้า and พาลูกน้องมาแนะน ancient culture, delving into literature both prosaic and poetic. He may be my subordinate, but he is certainly a qualified poetry expert, and so we have invited him here tonight to judge the ซึ่งเชิญ composition. ให้จงหลีมาเป็นกรรม The การใน director คืนนี้ exaggerates. I am but vaguely acquainted with a few lines of classical poetry. Should you consider me to be remiss in my appraisal of your own compositions, please correct me. ใครจะกล้า Enough คอร์เร with กั the นนะ modesty already. If I didn't know better, I'd say you seemed nervous. Just focus on judging. Please rest assured that I shall rise to the occasion, Director. Let me do a quick count. 1, 2, 3, 4. Great! Equal numbers on both sides. Huh? Are you counting me too?
เล่นด้วยกันนะดิวน่ารับรองสนุกแน่ Okay, fine. But consider this a favor. With our Fontaine friend present, perhaps we should rename this event to the Three Nations Congenial Poetry Gala. หุย Also, รับเปลี่ยนเป็น I'm Three just Nation เลยเหรอ noticing that Paimon should only count as a half teammate at most. That kind of puts Team Traveler at a bit of a disadvantage. Well, how about this? I'll join in as well. Director Hu Tao, here to help out in your hour of greatest ไพมอนน่าเป็น need. ครึ่งคนเหรอเศร้า What จัง does everyone think? โอ้นะไพมอน Naturally, the more the merrier. Being the host of the festival shouldn't stop you from having the chance to enjoy it like the rest of us. Then it's settled. Everyone else in the audience, feel free to join in too and support your favorite team. What about me? Shall I keep track of the score? No need for that. The teams are just a formality. We're all friends here, and this isn't intended to be competitive. But what do you think, Judge Zhongli? I concur, Director. กรรมการจูลี่ Moreover, it would be disingenuous to impose upon our friends from Mondstadt and Fontaine a competition in which they are judged on how rigorously they can adhere to Liyue poetic conventions. Since this is a congenial poetry gala, should we not begin with inspiration and finish with friendly conversation? The aim being for all participants to กฎ enjoy ของลีเย่น่าจะ themselves. เข้มเกินไป That's a relief. I was so nervous about this, but it sounds like it's gonna be pretty relaxed. Couldn't have asked for a better judge. Zhongli said everything I was supposed to say, only far more eloquently. So, without further ado, I shall pass the baton to Venti. No problem. ส่งแม่ต้อยเป็นตี้ Friends old and new, put on your thinking caps and take a deep breath of fresh air. The second stage of our poetry gala will now commence. Matching couplets. Perhaps I could break the ice with a humble contribution to inspire others to share their brilliance. Please listen to the first line in the couplet. Lounging in luxury inside a Shinue kiosk booth, delighting in countless ตีม contemporary พอให้ tastes. เขารู้ชินเย่ What? คิออส He managed to think of one already? Oh, he seems like a real expert มัน at คือภัตตา this. คารใช่ไหมใช่ Shinue Kiosk. Should that be paired with Lily Pavilion? Or are they too similar for a couplet? Oh, this is pretty difficult. Shinue Kiosk. Contemporary tastes? I guess I should pair the modernity of their VIP dining experience with an emblem of the past. Ah! Maybe where I was training that one time. That was quite ancient. The weather was terrible that day. Okay, I got something. ก็คือ Surrounded by history, outside a Tianheng Pass pavilion, as lightning sets the boundless tenebrous skies ablaze. Wow! Chongyun completed the couplet! Shinue Kiosk is a renowned modern restaurant, while the โรงแรม mountain สถาน pass เทียน of หง Tianheng is a prominent historical landmark. บน These เมาส์ two เทียนหง iconic locations form a complementary pair. The imagery also contrasts rather well between the two halves of the couplet. One half describing a leisurely and comfortable indoor scene, the other portraying a hazardous outdoor scenario where there is no protection from the elements. Huh? I was just describing what I experienced that day. I guess I just got lucky. All right then. I guess I'll start the next couplet. Mind pines for Mingyun. จิต Flesh ทวินหามิง confined หวิ to นกายเร้น Chingsa. ซ่อนในชิงช่วย Spirit striding high. ชิงเซอร์ on ชิงช่วย Julian กัน clouds. Oh, Chongyun, you dark horse. Looks like you came to play today. This conjures the image of one with lofty aspirations, whose life is limited to a small town, but who awaits the opportunity to one day ascend above the clouds. The use of various locations for their symbolism is quite novel indeed. Oh! Soul shines like jade stone, dressed in finest silkwear. Lucent heart still beats within me now. Wow, how did Noel do that? A superb line. It employs the metaphor of precious stone to describe one of noble and moral character, with a pure and clear heart. The symbolism in this case is centered around objects,
Truly the work of a skilled poet. That was a commendable ก็ couplet. คือตรงนี้เป็นกรรมการตัด All สินอยู่คน thanks เดียว to your พี่จริง guidance while we were out on our inspiration walk. ๆไม่มันคือเป็น I'd คอมเม like น to เตอร์ start มาก the กว่า next couplet. เอาล่ะ Up into the misty karst, down among the grassy ฮา marsh, ริโรเอใช่ไหม all for lotus seed and bird egg soup. ชุบเม็ดโบและไข่นก Lotus seed and bird egg soup? What is it, Diona? Did you think of a second line for the couplet? No. Everyone's poems are so complicated. I need more time just to understand them. But when I heard lotus seed and bird egg soup, it made me think of berry and mint burst. นึกถึงเบอร์รี่ Maybe แอนด์ because มิน I เบอร์ mixed a similar drink recently. เฮ้ยไล่เธอเรานึกออกนึกอะไรออก North beyond the Starfell Lake, เฮ้ยเดี๋ยวพูดได้ south across the windswept plains, just for berries squeezed and mint infused. โอ้ my god อีเวนต์นี้เธอพูดได้แพทนี้เธอพูดกี่ครั้ง เราจำได้ว่าพูดตอนเควสเดอะวิลเลจใช่ไหมเหนือพ้นชายฝั่ง Starfield Lake สู่ทิศใต้ข้ามที่ราบลมมรสุมเพียงเพื่อขอเบอร์รี่แอนด์มินเบิร์สเพิ่มอีก2 แก้ว อุ้ยเจ๋ว No wonder everyone praises the traveler so highly. You answered so quickly. Both halves of this couplet require intimate knowledge of the terrain in question and the local plants that may be found there. The two of you are clearly both seasoned travelers. Does this mean I helped? Meowza! เก่งมากดิวน่ะชื่อเรียนเลยล่ะ ขอบคุณนะดิวน่ะ Hey now, Zhongli. Don't just praise everything you hear. You should question and press them a bit. Don't worry about upsetting anyone. After all, I'm here to take the heat. Then allow me to try another. Qingxin has no heart. Still, it soothes the human heart. เฮ้ย Is she talking about the medicinal effects of Qingshin? This is a hard one to match. ชิงซินมีคำว่าซินที่แปลว่าหัวใจอยู่ แต่กลับไม่มีคำว่าเอ๊ะแล้วมองหน้ากันคิดออกเฉยมันจะโรแมนติกเลยขนาดนี้สิคิดออกแล้ว Sweet dream is no dream, yet it nurtures people's dreams. ฝันหวานไม่ใช่ฝันแต่กลับหล่อเลี้ยงฝันของผู้คน Sweet dream. Does that really match? Since the suitability of the match has been queried, I shall act according to the director's wishes and ask you, what is the ของ link ประจำตัวเขา between นี่ Sweet Dream ใช่ไหม and ซินครีม Qingshin? เมนูประจำตัวเสี่ยวฝันหวานคือขนมชนิดหนึ่งเราเห็นการเรนเดอร์หน้าไม่ทันตะกี้ด้วย Oh, you mean eating a delicious dessert before bed will make you sleep well, right? You're amazing! ความจริงแล้วเป็นเพราะมีเซียวคอยปกป้องทุกคนในยามค่ำคืนที่สงบสุขเกลียดการยิ้มโชองแกมากไอ้เธอ หยุดจีบกันสักทีนี่เป็นใคร หัวใจจะวาย Then I agree. The two halves of the couplet match. This point is well deserved. แน่ใจนะว่าเป็นก่อนที่คู่กันไม่ใช่เราที่คู่กัน อะไรเนี่ยลุงนะ Points for me, points for thee. This judge gives out points for free. เราจะให้คะแนนฟรีทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย But if you ask me, everyone's being a little too conventional so far. Let's push the envelope a little. Go nuts! Oh? In that case, why don't you finish this one for me, Hu Tao? Round moon in the heavens, full moon at night. อีก Celebrate ประมาณ with 15 นาที circle ใช่ of ป่ะ เรา friends. จะต่อพาร์ท Oh, My seat. square meals in the basement. Big bowls of rice, decorate with cuboids of meat. 3สวยหมดเกลี้ยง Huh? What the? Ah, we have ourselves a pedant's couplet. The two halves have no thematic connection, yet each word has its perfect parallel, meaning the two halves do form a cohesive whole. The strict pairings make this no easier to achieve than a thematically coherent couplet. Blah, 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 blah. So verbose. Zhongli, just tell me if I got a point or not. Of course you did. I presumed it went without saying. Ahem. Through Cheongji, I walked 100 miles. At Guili, I ended my march,
In Dihua, the silvergrass grows in 2 styles, but horsetails don't trot out the marsh. ทำไมเหมือนสับมันไม่ครบมันมีอะไรนะไอ้ที่ลาบอะไรกุยลี่ปะ From vendors, I bought some 15 steaks. At dinner, I sizzled the lots. At pressure, the tenderloin cooks in 2 ticks, but 15 won't fit in the pot. Huh? อุ้ย So that's a pedant's couplet. Paimon thinks she can do that too. I thought of one. Wolf hooks can't hook Baron Bunny. Aw, that's a cute couplet. Sweet flowers can't outsweet Sister Barbara. โอ้ my god เลวิน Huh? Now that's the passion we like to see. เดี๋ยวนะเขาใช้ NPC ที่ไป Unfortunately, your ก่อ response กวน was บาบาร่าไหมไม่ technically น่าใช่ one word too long. นั่นคืออะไรนะ Hmm. เอาเบิร์ดไม่ใช่ลืมแล้ว In that case, whopper flowers can't whop Jumpy Dumpty. Oh, this monster's got talents. I'm so relieved I at least managed to get one. Nestling by a roaring fire, อิงแอบกองไฟ scent of ชน tea wafts from the กลินชาละอบอวน reading through the โอบ heart กอด of หัวใจแห่ง clear น้ำพุใส springs. สะอาดอุ้ย Wow, Noel came up with another one. เขาดูมีพิรุธเยอะ Come มาก on, match the couplet. Paimon knows you คุณ can ที่ do หน้า it. ตาเหมือนโอชินิคนนั้นอะไรเดี๋ยวถ้าเควสภาษาจะสรุปมั้งงั้นให้มันก็ลองต่อสักบทสิ Do you really think Paimon has what it takes? ต้องลองนะไพมอนลองกรอนคู่ขนานดู แค่ให้สอดคล้องกันก็พอ Fine, Paimon will give it a whirl. 1 2 3 Nestling by a roaring fire, scent of tea wafts from the stove, reading through the heart of clear springs. เรียสปริง Seething in the pouring rain, sword of pain swipes at my foe, beating up the eye of the storm. เก่งมากไพมอน What? Really? Yes, very good. The image of challenging powerful foes in the harshest of conditions seemed to manifest before my eyes, and it was perfectly juxtaposed against the atmosphere of leisurely reading with a cup of freshly brewed tea. Really? Maybe Paimon has a knack for this after all. It appears that my services as a judge are no longer โอ้แล้ว needed. เนี่ยสองคนก็คุยกันภายในงานก็ขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวเราะยังมีความสุขเดี๋ยวนะหันมาหลังจากพิธีกรประกาศสิ้นสุดกิจกรรมในวันนี้ผู้คนก็ค่อยแยกย้ายกันไป Paimon managed to match a bunch of couplets at the end. You did hear them all, right? I really enjoyed myself too. I never knew Liyue's couplet poetry was so much fun. You were amazing today, Noel. You did so many couplets. Paimon especially liked your one about reading Heart of Clear Springs. Paimon never could have thought of that. เอาแล้วคาริเร่เป็นไรเป้า Miss Kelly Roy, are you okay? You look like you're getting tired. Don't worry, I'm fine. Thanks for asking. Although, I do have a question I'd like to ask. ว่ามา Have all of you read Heart of Clear Springs? เคยอ่านเรื่องราวของหัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดปะไม่เคยอ่านเลย I haven't actually read it. My dad told me the story once. It's about a spring fairy and a young boy. ขอบคุณที่สรุปเรื่องให้เร็ว The story Oi, of a spring fairy Dina. who left her homeland and met a boy under the moonlight in a faraway land. เป็นผู้นำเหรอ เรามีไอ้นั่นได้ปะเรามีเรื่องที่ยินในขวดแค่ไปเจอเด็กหนุ่ม แต่นี่เป็นผู้จักษะน้ำนี่น้ำพุไปเจอเด็กหนุ่มใครก็เจอเด็กหนุ่ม The boy poured out his heart to her, and she listened to his stories. Over time, the boy grew up and began to develop feelings for the spring fairy. But the spring fairy didn't understand human love and was afraid that making a promise to him would ultimately end in tragedy. And so, I don't know if Diona's father mentioned the part about the kiss to her. In the end,
The spring fairy left the boy and was never heard from again. Oh, yes, that's it. Many years went by, and the boy became an old man. But he never stopped believing that the fairy was แต่ว่า real มีฉาก and จูบ not กัน just a something dream. แต่พอเดียวหน้าไม่เล่า Sounds like a tragic tale. So, what do you guys think of the spring fairy in the story? I'm sure she made her decision with the best of intentions, but the boy couldn't hope to understand why she left. It's a shame that the misunderstanding never got cleared up. Well, do you think she should go back and see that boy again if she ever had another อ๋อ chance? ไม่ได้พูดถึงเทพน้ำองค์เก่าที่ไหนแต่พูดถึง Isn't he an old man ม by นุษ the ย์ธร end รม of the ดา story? Isn't it a bit late? What if it just led to more regrets? Oh, sorry. Oh, maybe I'm being too pessimistic. If Paimon was that boy... Actually, Paimon would definitely want to see the spring fairy again, no matter how old Paimon got. After all, she's the love of his life, right? I see. Oh? Looks like the party's still going strong over here. Are you coming up with more couplets? Need my help? เด็กหนุ่มคนนั้นคือใครกัน The นะ hosting tone deaf board. If you get involved, you only match every couplet yourself and not leave any for the rest of us. I never knew you had such a high opinion of my abilities, Paimon. But the couplet games are all over now. Tomorrow's theme is freestyle ชุด poetry. บทกวีอิสระอุ้ย Do we have to share our own poems with everyone? That's right. If you're not feeling confident, don't worry. It's never too late to ลงทะเบียน register เรียน for ปรับบทกวีกับอาจารย์เวน Venti's ตี้ poetry cram class. เปิดคลาสเลยเวนตี้ Oh, me too. Hold on there, Buster. Before you start peddling your classes, just how much freedom is อิ there สระ with คืออิ this สระแค่ไหนเหรอ freestyle poetry exactly? แบบไม่มีข้อกำหนดเลยนี่เหรอ Any requirements at all? It's as free as the winds that blow. อิสระระดับสูงสุด There are no limits to genre, ไม่ form, จำกัด content, or anything ช่อง else. So long as it comes from the heart, you're ออกเสียง welcome ว่าไง to put it into ไอ้ poetry. คำว่า G Give it a E try. There's N no better R chance to E express your ช่อง innermost thoughts. จองช่องเลยช่องลิ Whoa, เลิก it's เถียงกับ almost คนนั้น too แล้ว much freedom. ปล่อยไป Paimon can't decide which way to go. Our travels? Or maybe all the food that the travelers cooked for Paimon. Will you come too, Kellyroy? Paimon wants to see what you write. Oh, yes. I'll be there. Ugh, my nose is starting to itch again. All right, I shall leave you to privately ponder your poems and bid you all เป็ good นตี้ night. จะแพ้คนเดียว See หน้า you ปะ tomorrow. เป็นปริศนาอยู่จนถึงตอนนี้สำหรับเราโอเค เรามีเวลาอีก5 นาที ก่อนที่มันจะขึ้นบทใหม่ลุงน่าจะไปหยิบ something มาเพื่อดึงสติลุงนัดไว้ลุงนัดเริ่มเบลอละที่เงียบไปเพราะว่า1โฟกัสในเรื่อง2คือ ถ้าพูดจะเป็นการเพ้อเจ้อ เดี๋ยวผมไปหยิบบางอย่างมากินก่อนแป๊บนึงกาแฟไหมจะดีหรอไม่ดีหรอนั่นดิเดี๋ยวนี้ค่อยเล่นตอนท้ายเลยทีเดียวจะไหวไหมวะจะไหวไหมวะ เพิ่งผ่านไปชั่วโมงครึ่งทั้งที่ก็นอนมาตั้งอยู่แล้ว แต่มันเป็นเวลานอนปกตินี่จริงๆถึงจะนอนมาเยอะแค่ไหนแต่พอถึงเวลานอนปกติร่างกายก็ออโต้เลยออโต้หลับอ่ะแต่เดี๋ยวอีกประมาณ5 นาทีผมกลับมา เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
ลุงนัทไม่ได้ลำลุงนัทไปหยิบกาแฟมา สวัสดีครับ วิร้านใหม่ไม่นอนเหรอ ลุงยังไม่หลับลุงไปหยิบกาแฟมา จริงๆตะกี้ไปเข้าห้องน้ำมาด้วยรักครับพี่รักเหมือนกันนอนดึกจังจริงๆคำนั้นคือเป็นคำที่หลานถามลุงเหมือนกันลุงนัททำไมนอนดึกเหมือนกัน เฮ้ยอ่ะตี 3พอดีแล้วใช่ไหมลุงนัทรักแค่24%เหรอซึมเศร้าแป๊บนึงจบละเอาล่ะไหนๆก็แวะมาแล้วอยู่เป็นเพื่อนลุงนัทก่อนกดก็ไม่เผลอแล้วไงพอกูกดแล้วมึงต้องให้กูกดยืนยันคืออะไรครับเนี่ย กี่อาชาอุ้ยล้างมาตั้ง67%ลุงนัทตีกระบอกใหม่ก่อน 10 อะระวังเมื่อกี้นี่20 อันนี้คือ20โอเคนะ ทำไมมันขึ้นมาน้อยจังหุยชิงเช่ไม่ตัดเลยเหรอ ก็จะเปิดหาไปล่าได้ชิงเช่จบแล้ว โอ้นะ เอาล่ะ ลุงน่ากินกาแฟตั้งแต่ตี 3เหรอ ใช่ ลุงกลัวมันจะไม่รอดกว่าลุงน่าจะขอพับก่อน กดไป60 บาทได้จะชิงโชค งงมากไม่เป็นไร ลุงก็เพิ่งประสบเหตุการณ์นั้นเหมือนกันกับน้องลิงส์แพทเนี่ยแพทที่แล้วสิน้องลิงส์แพทที่แล้วไม่ออกเลย ตู้ผู้เฉียนอะแบบ0%ชิงเช่ไม่มีเอ้ยน้องลิงไม่มีอยู่จริงในตู้ผู้เฉียนลุงแบบซึมเศร้าทุกวันนี้แบบทะเลาะกับซิวแบบเมื่อไหร่เธอจะเลิกแปะกายภาพเมื่อไหร่เธอจะเลิกแปะไฟฟ้าซิวช่วยเลิกแปะธาตุของฮิลเลอร์ทีผมแบบซึมกินน้องใหม่ใช่ร้านใหม่มากาแฟตอนนี้ยาวไปครับหนัง จริงๆอ่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ก็ต้องไปทำงานต่อ อาบน้ำไปทำงานต่อเข้างานต่อเหลือจะเชื่อ ผมไม่อยากโดนสปอยอ่ะผมไม่ต้องเล่นงัดเคี้ยวก่อนแต่ผมพูดนำคือน้องลิงอ่ะไม่มาอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องลิงไม่มาเลยวันนี้ก็ตีกับซิวอยู่ยังไม่นอนเหรอแคนเวอร์เรานำพร้อมหน้าใหม่เก็บเตียงแป๊บอะไรอ่ะ เรานอนพร้อมกันไงหรือจะไปนอนเตียงเดียวกันอุ้ยอะไรเนี่ยนอนข้างไม่บ้างครับเอาจบแล้วนาริสเอาล่ะจากนี้ไปจะเป็นสปอยเลอร์ใครที่หลบสปอยอยู่นอนซะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไล่ดิ ใครที่พร้อมจะรับกับเรื่องบุษายก็เดินเข้ามาซะเบื้องลึกของหัวใจใบไม้ร่วงหล่นลอยระริ้วบันทึกเรื่องราวในอดีตทั้งสองตัวเอกของเรื่องราวจะสามารถกลับมาสานสัมพันธ์อันห่างไกลนั้นได้อีกหรือไม่พี่โอชิเนตคนนั้นจะต้องมีซัมติงอะไรบางอย่างแน่นอนกับมนุษย์สักคนในเขาจะเป็นพีจีหรอนั่นดิยำเต็มไปด้วยหนังสือการ์ตูนแล้วก็กล่องโมเดลแน่นอนน่าจะคิวที่300,000เพราะนั่นหมายเป็นสตรีมเมอร์คนดังอุ้ย300,000คิวรอกระโดดขึ้นเตียงร้านใหม่
เอาเรื่อง เสียงดังเฉยฮะเกมเสียงดังเหรอตะกี้อ๋อเสียงดังเฉยๆดูดีผมเอาเบอร์แล้วเบลอไปหมดแล้วลุงนัทรู้ไหมไหวไม่ไหวบอกไว้ไปไหนอ่ะเราจะถึงเช้าวันถัดไป8 โมงถึง 10 โมงได้เลยทุกคนป่านนี้เราจะเจอกันตอน8 โมงเช้าเดี๋ยวลุงน่าจะเย็นหมุนนาฬิกาไหมก็จะผมชอบตอนพาร์ท 2ที่เขาไอเนี่ยเปลี่ยนตัวละครในตี้แล้วให้เป็นให้ตรงกับเนื้อเรื่องอะซึ่งโคตรดี ถึงมันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆก็เถอะแต่ว่าผมรู้สึกได้ถึงความใส่ใจในการ Huh? Looks like we ตั้ง have a few ใจ people ทำอีเวน short ต์นี้ today. Morning, ส่วน friends. นั้นเป็น Singcho said สู he งอายุ wants ฮอ to ต take some เฮ้ย time ใช่ and ใช่ focus ใช่ on ลุงเป็น writing สูงวัย poems, แต่ว่า so he'll join us ลุงนั้นฮอต later. จริงเหรอลองจับดู Noelle แบบ has other duties today, so Có she gì vậy asked nè? me to tell everyone not to wait up for her. เป็นคนเสียงดัง Okay, well, never mind. What about Callie Roy, though? She said she'd be ไม่ here. ลุงไม่ฮอตลุง I ไม่ got ฮอต here really early, Đúng là but tao còn- I haven't seen her yet. ตัวอุ่นเฉย Are you talking about the girl with the blue hair? I saw her on the bridge near Dihua Marsh during my morning training. She looked a little upset, so I didn't want to disturb her. Upset? Oh no, what should we ๆเธอดูเศร้า Was it ใช่ something we said last night? Oh, Paimon's worried. เธอดูเศร้าตอนที่ได้ยินประโยคอะไรนะน้ำพุหัวใจน้ำพุบริสุทธิ์ซัมติงนั่นเราไปหาเธอกันเถอะ I agree. If she's run into some kind of trouble, I'd like to help her. อร่อยจังลุงแอบกินช็อกโกแลตเหรอใช่ ไม่แอบอ่ะกินเลย Shall we start with the bridge? We're ดู all ไปด้วย here a เห็นอะไร little ดี early, ๆมา so ค่ะ there should be อุ้ย time. Good idea. เอามาแบ่งกันบ้าง In a jiffy. ตั้งนั้น8%ไม่นะวายตั้งนั้นตั้ง51%เลยเหรออุ้ยแป๊บนึงเกินครึ่งไป1%ได้อ้าวลุงนัทจะรักหลานคนไหนเกินครึ่งไหมวันนี้จบละแวดนั่งเล่นบอทก่อนนี่เนี่ยลุงนัท ต่อยกันดีกว่าจังหวะนี้อย่านะเท่าเดิมเลยลุงนะ พอเราส่งปุโรสารเราซึมกดช่องนี้กดแต้มแย่มากไปโดนใครป้ายอะไรมาล่ะลิสเจอของดีลุงไม่เห็นรู้เลยว่าของดีคืออะไร This is the place? We ran into her here yesterday too. She looked like something was weighing on her mind then as well. It's also not far from where we were dropping those leaves. Huh. Leaves? Oh, right. We were so Am busy I? matching couplets we forgot to mention. คุณเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน Interesting. I เราไปเจอ wonder, ใบไม้ could Miss Callie Roy have been the one who wrote that poem on the leaf? ก็เป็นได้ What makes you say that? Oh, sorry. Nothing. ได้เขาไม่จีบใครมา nothing ไม่จีบใคร concrete. มา Just a hunch, แล้วก็ I จีบแต่ guess. เชียว It's just ดีลุก that Tập tán poem hưởng. on the leaf kind of gave me the same feeling as when I saw her yesterday. หมดแล้ว So Well, much well. sadness. Now that you mention it, this is upstream from where we found the poem. Huh? Hey, look! Over there! Another leaf!
หมดแล้วมันไม่ได้จีบใครหมดแล้ว Wow, you're right! And this one has writing on it too! After that leaf! จริงเหรอนะนั่นดิจริงดิแล้วจีบแต่หนุ่มๆในเกมโดนจูแสบไปปล่อยเทคนิคมาปะเนี่ยว่าลุงนัทจีบจูแสบ อะไรครับเนี่ย Why does it have to float so quickly? ใบไม้ลอยไปไกลเอ้ยตรงนั้นมีเป็ดลุงนัทไม่จีบใครแล้วลุงนัทแก่แล้ว Can't you just fly over and grab ลุง it? นัทอยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุข อะไรเงี้ยลุงนะ Paimon can't swim! แปลกๆนะ Paimon accidentally falls into the ดูนี่ water! น่าเรียกสื่อไงล่ะหุ้ยนี่มันเอาล่ะ Shine down! เราไม่ต้องหาโคนหน่วยละเราเจอโคลิสละ เรามีโคลิสอยู่ตรงนี้ เรียนไม่จากประเด็นจากเรื่องคุณเอย่าเหรอ ให้ตามใบไม้น่ารักจังโอ้ It stopped. ชอบเสียงเหมือนวันตะแก now เดี๋ยวนี้บัดนี้ นี่คืออะไรเรากำลังไอ้นี่เหรอ เล่นเป็นส้มหยุดใบไม้หยุด ไม่ใช่ We finally caught it. Are the words still legible, or have they been washed out? Looks like the ink's intact. Let Paimon take a look at what it says. ไหน แม้ร่างยังคงอยู่แต่การเวลาผ่านพ้นแล้ว เด็กหนุ่มข้างสระน้ำปัจจุบันนี้แก่ตัวลงจนร่างกายสั่นไหว เมื่อสายน้ำและห้วงฝันบรรจบสู่ทะเลผืนใหญ่ เมื่อนั้นเราจะจับมือกันมั่นในบทกวีในที่สิ้นสุด น้ำใหม่ก็ไม่ธรรมดาครับอุ้ย เอาแล้วจังหวะนี้ลาลิสกำลังจะแถลงไขคดี Poem we wrote in มันไป reply จีบใคร yesterday. นันใหม่ไปจีบใคร She must have picked up one of our leaves. Spring, young boy. ไม่นะลุงนั้นที่เป็นภัยสังคมกำลังจะโดนแฉ Looking a lot like Callie ไม่ใช่ Rowan ลุงแฉ was ก็แฉตัวเองมาโดยตลอดเหรอจบละ She seems to care a lot about that story, huh? Actually, when Paimon first saw her, Paimon was wondering, do you think... Is it possible that she's, อีกฝ่ายจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือหาเขาให้เจอกันเถอะหาเขาให้เจอก่อนเถอะ Based on the current and accounting for wind strength, everyone, please follow me. อุ้ยเก่งมากมิกะหนูคิดว่าต่างคนต่างสูงวัยธรรมดาแต่ไม่ใช่เลยอุ้ยเอาแล้ว มันผ่านอะไรมาเยอะนะชีวิตนี้ มันจะธรรมดาไม่ได้อะไรเงี้ยลุง This should be far enough upstream. Let's split up and search the area. Callie Rowan! Callie Rowan! คารี่โลเว She's surrounded by hilly churros! Let's go save her! There is no escape. Everybody stand back. Yeah. Everyone hold hands! อยากรู้เลยได้แหล่งเขากองมาจากไหนเนี่ย อะไรเนี่ย Here comes the catch. จบแล้วความลับที่ลุงนัทเป็นเพลงต้นโดนลาลิสเปิดโปงเรียบร้อยละลุงนัทไม่ใช่คนเหรอมันเป็นเพลงต้น Are you okay? มีจริง What's that? วิ It's a huge water droplet! หยดน้ำอัน This ไปเริ่ม is exactly what I saw the other day. วิอันนี้แหละที่เจอวันก่อน หยดน้ำยักษ์คาดิเร่ใช่นี่คือคาดิโรเอ Huh? Why are you all looking at me like that? Oh no, my body, is it? That voice is definitely Callie Roy's. How did this happen? Please wait a moment. เป็นผู้น้ำจริงด้วย
แหล่งข่าวกรองมาจากสตรีม Did I ช่วง use กลา up ง too วันค่ะ much energy? โอ้ How did you... What's going on here? Miss Callie Callie Rowe, are you some kind of เอ็น adeptus? ยาว No. มา I'm เทีย so สี sorry for deceiving you all for so long. อีกนั้นเก่ง I'm an Oceanid who flowed here Happy from has Fontaine it. long ago. เต็มไปหมด What's an Oceanid? หนูไม่หลับไม่นอนตาม the สืบคดี Grandmasters mentioned them before. The Oceanids were the familiars of the former Hydro Archon. They all fled Fontaine after the Archon died and settled across the world. That's correct. Though, to tell you the truth, I can't even completely recall how I found myself here. อืม I have a vague impression of my ancestral home, but I เอาล่ะ can't ต้องบอกความ recall จริงแล้ว clearly anything I จริง saw on my ๆลุงนัทเป็ journey. นโอชินิต All I know is that by the time I arrived in Mondstadt, I had lost most of my power and couldn't even sustain a physical form. Eventually, I settled in a place called Springvale, where I slowly began to regain my power. Springvale is a serene and beautiful place. The water that flows through there is clear and pure, just like the hearts of บ้า the น people ดิ who วน่า dwell ใช่ไหม there. สปริงเวลใช่ So you're the spring fairy of Springvale? Yes, Ui. Diona, and I remember you too, you know. When you were little, you often ฉันมา came คุย to กับ the ฉันที่ spring สระ at night to speak with ตอนกลาง me. คืน Really? You're not messing with me, are ya? Oh, นึกว่าเป็นแค่ I ตำนาน always ของส thought ปริง that เว was ล just a local และมี legend. โอชินิตที่อยู่ใกล้ Your มาก favorite little pillow, ใน the สปริงเว fish ล one? Its name is Bubbles, is it not? บับเบิ้ล Yup! All those childhood memories. So they weren't just a dream. So, if this is true, then all those things written on the leaves. แสงจันทร์เป็นพวงส่องสว่างราวเส้นไหมน้ำผึ้งชายหนุ่มข้างสระน้ำแก่ตัวลงร่างกายสั่นไหว I see. So you were the ones who found my leaf. ใช่พวกเราเอง You are correct. The spring fairy and ดื่ม heart น้ำหา of ได้ clear กิน springs เล็ is กๆ me. น้อยๆเขาใช่หนูกำลังดื่มและกิน You were อยู่ asking ตลอด us so นะ many questions about it. So, the ลูก voice แอ of บ the จิบกาแฟ story. อยู่ Is Finch. I always loved listening to people's dreams, and still do to this day. ฟินช์ Whether they're beautiful, คนไหนอะ sad, ผมนึก or หน้าไม่ออก filled with emotions I couldn't understand at the time. One night, a little boy came to the spring. The tears that fell from his face were คนที่เป็นห่วง more ลงไหล fragile than a moonbeam and purer than the morning dew. I like humans and wanted to understand them better. I also wanted to make sense of the feelings contained in his tears that were then a mystery to me. คุณก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันสินะ Yes, we often met under the stars, sharing our stories with one another. Sometimes we'd stay up all night and see who would hear the first bird chirping from the boughs or the first cicada of summer. โอ้ดูโรแมนติกจัง But one day, ได้ยินเสียงนกก่อน just ได้ยิน like เสียง the จั book กรจันทร์ก่อน says, I saw an emotion in Finch's eyes that I couldn't reciprocate. I felt out of my depth in uncharted waters. But I knew all too well that we Lockfolk face a very different fate from that of humans. Whatever was happening, I didn't want it to lead to หนู Finch มีขนม writing ปั a งชาแยม chapter กับ of นม his จืด life อยู่ that he would later come to regret. มัม So I fled โด and นัท never พึ่ง appeared before ซัด him ช็อกโกแลต again. ไป1 บาท Oh, Callie Rowe. เธอก็ My เลยตัดใจจาก strength เขาใช่ไหม returns very slowly, and even after decades, I can only sustain a physical form for a very short time. I once hoped that Finch would be able to move on and meet me when the stars in the night sky have all เมื่อดวง gone ดาว out. บนท้องฟ้ายามค่ำ But มืดม after ดดับล seeing ง so many people's stories and hearing about all their dreams, I have gradually come to understand Finch's heart. This feeling of wanting to respond to his feelings is surging relentlessly in my chest, and I can no longer restrain it. But I'm also scared. Scared that if I go and see him now, I'll bring nothing but disappointment and even more pain when it comes time to part. Oh. ซึ
ซึม It really is a difficult choice. เรามาจากสตาร์ซึม แล้วก็มาเจอกินซึม Please go see him. Huh? I know Grandpa Finch, and he's a really kind person. ห้องใครซึมเร็วกับ When I was กิน struggling to ซึม learn how to อิน draw แท็กวัน maps, นี้ he was always ขนมปัง1 encouraging แผ่น me, ทายัน1 กระปุก telling me ชามาก not เดียว to นะ give up. 1 กระปุกเลยเหรอ Always keep trying and get out there and have some คุณปู่ฟิน adventures. เป็นคนดีมาก He often tells me stories about his past. But I've 1 ก never ระปุกเลยเหรอ once seen a ไม่ look ใช่ of 1 regret ปื or ด1 ช้อน sadness in 1 his ฝาดแต่เป็น face. 1 กระปุก And even though Grandpa Finch กิน loves กี่แผ่นดีวัน adventures, นี้ he still stands there by the spring every day. ยัง As พอ if อยู่ he's ข้างสระ waiting น้ำ for อยู่ทุกวัน something. เหมือนรอ I ใครบาง believe คน that อยู่ he's serious about his feelings for you, Miss Callie-Roy. He's never stopped hoping that he'll see you again one day. So if you want to see him too, then what are you waiting for? อย่าลังเล ไปเลยมิกาโบะพูดได้ดีมาก Huh? Oh, sorry. I think I got a bit too excited and I just thought, well, it just sort of came out. I understand. That settles it. I've decided. I will go back and see Finch. อุ้ย You will? Amazing. That's great. That's amazing That's great I'd like to ask all of นี่ you กะน่ารั for กใช่ some help. ชอบรองเท้าน้องอันนี้อะมันทำให้ดู Any way we เข้าตัว can. เล็กลงไปเลย Would you come to Springvale with me and help to bring Finch to my side? I cannot maintain this form for much ดูดีรองเท้า longer. 1 ข้างน่าจะ And I'm worried น่าจะใส่ others ขา will see เดียว me หน้า how ล I งไปได้ was 2 just ข้างเลย before. Leave it to me. I'm really close with Grandpa Finch. Also, please keep Finch's in my secret. I wouldn't want Springvale's tranquil waters to become agitated on account of all this. วางใจเถอะ Your secret is safe with me. เราจะเหยียบไว้ให้มิด I won't tell anyone. That's a promise. มิดจริง เรากำลังถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube อยู่ Great. I กับ can't ทาง thank you Twitch all enough. มิดมาก เอ้า What's wrong? เป็นไร Are you gonna turn back into a water droplet? No, I'm sorry. It's just that my mind's racing. As much as I want to talk to him again, I'm still worried that I won't have the words when the time comes. ฉันมีวิธีอยู่นะ เขียนบทกวีให้เขาสิ A poem? ส่งต่อความรู้สึกที่ซ่อนลึกอยู่ในใจ ส่งต่อความรู้สึกที่ไม่มีโอกาสพูดออกมา Okay, good idea. I'll write him a poem. And it will be called Heart of Clear Springs. ว่าใจน้ำฟูใส่สะอาดอุ้ยเทน้ำให้ลุงนันเหรอ ได้เลย จริงๆมันไม่ใช่น้ำเปล่า ตอนนี้มันเป็นกาแฟ ขอบคุณลาลิสถ้าเราใส่แอคตาโซลลงไปในกาแฟ มันจะกลายเป็นลาเต้ป่ะ อะไรเนี่ยลุงนัทใช่มันจะกลายเป็นลาเต้ลุงเชื่อมันยำวิเราขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วเราขึ้นอาบิสใหม่แล้วเหรออาบิสใหม่โอเคเราจะจบอีเวนต์นี้เราจะนั่งเล่นกิจอีเวนต์จนหมดแล้วเราไปลงอาบิสกันลุงนัทได้ลงกี่โมงในบอกเราจะอยู่จนเลทเย็นเยียวไม่ใช่เหรอน่าบอกให้เย็นเยียวมาสัก7 โมงเช้าได้ปะไม่ได้อย่าเลยลุงนัทอย่ารอถึงตอนนั้นลุงนัทน่าจะตายก่อนไม่เราจะไม่ตายเราจะรอดอีกแค่4 ชั่วโมงอุ้ยเป็นไรเข่งใจไว้ Are you okay? เราสามารถใช้พลังท่าน้ำให้เขาได้ไหม It's nothing. I'm just scared that I won't be able to maintain this form much longer. อ้าว Okay, don't panic. หนูกินกาแฟเท่ากับหลับทันทีบอกสนิท I'll go มาก fetch Grandpa อุ้ย Finch. Take it slow, คาเฟอีน Diana. ทำให้หลับสนิท Finch isn't a young man anymore. โอ้ my god He's not as steady on his feet. I can ปกติ still ลุงไม่กินกาแฟ hold on. ถ้าเกิดไม่มีเหตุจำเป็นต้อง Okay, ตื่นมาก stay strong. ๆอย่างเช่น You can do it. ตอนนี้ How are you holding up?
Would you like some support, Miss Callie-Roy? ทางงงก็คือลุงก็คือหลับเลย If you need. Thank you, all of you. โห How are you holding up? You can also leave. Thank you. เกรงใจไว้เห็นเพื่อนเราจะไปตามปู่ฟลินส์มาปึ้นกาแฟมันขมอ่ะ Take it easy. แต่อย่างอื่นที่มีคาเฟอีนเหมือนกันอ่ะ มันก็ไม่ทำให้ผมตื่นนะมันอาจจะไม่แรงเท่ากาแฟก็ได้มั้งนั่นแหละ Is that Diona? You're back แต่ผม early ไม่กินมา today. ฉา Today's your special day, Grandpa Finch. Can you come with me? มาจากก็ขม Oh? Well, where are we going? Over there, to the waterfall. น้ำตกเล็กๆข้างหลังไง Did you catch a nice little fishy? จับ Just ปลา come with me already. This is ได้เหรอ extremely เปล่า important. But I promised your father that I'd go to... Grandpa Finch. ไปเถอะคุณปู All right. All right. No need to get worked up. I'm right behind you. That's more like it. Now come on, I'll help you. ดีหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้วอ่ะ Draft's daughter is just like him when she's on a mission. เหมือนป้าป่าตอนออกไปล่าพ่อลูกไม่ต่างกัน Over here, over here. It's okay, Grandpa Finch. Take your time. โอ้เดี๋ยวนะ What's ไอ้ all ท่ากระโดด this? ที่ชงหวินกระโดดตะ What กี้ are คือเป็น all ท่า these people doing here? ท่ากระโดดเดียวกับ Even Mika's ไอ้นี่ here? ปะ How's work been going lately? แต่ผมชอบมากตอน ชงหวินดีด Even some of อะไรก็ไม่รู้ from abroad, ตลกมาก not mistaken. You do know that today's not my birthday, don't you? Greetings, Mr. Finch. My name is Chong Yoon. We all met at the poetry gala, and, well, there's someone we'd like to introduce you to. Finch. That voice. เฮ้ยแป๊บนึงนะขอปิดแก้วก่อน Callie-Roy. I didn't think you'd still remember. ชงหวินชงห I ยุน remember. I remember all right. How could I ever โอ้แล้ว forget? เขาร้องไห้เดียว Although your appearance is different than I recall, back then you looked like you'd stepped right out of a fairy tale. But I'm one to talk. Of course, a fairy from a fairy tale can change forms. But in your eyes, I'm probably the one who's changed beyond all recognition. Oh, even after all these years, you still know just what to say to make me laugh. I thought you were only able to appear in the dead of night. สวัสดีครับลันพี There have Ui, been times เรื่อง when งานไปะเนี่ย I've wondered Buddy whether it Hum. really was all a dream. โดนัทเซฮายครับ I'm เซฮายครั sorry บ I kept you waiting for so long, Finch. สปอยปะเนี่ย Oh, it can't Boy, have yeah. been that long. It's been but the blink of an eye, really. Finch, would you like to hear a poem I wrote for you? A poem. You write poetry now. Well, of course. I'd be delighted to listen. I'll be hang delighted to on listen. every word that leaves your lips. In that case, let me Tập read bạc you a của thơ. story about the spring fairy. Far from my native land I roamed. In streams I slept, many seasons I met as the sun set and rose. I searched for a garden to call a home, and the moonlight ebbed as the water flowed. A soft breeze beckoned me unto a spring. Sleep, weary wanderer, your journey is over.
may the dancing petals sweeten your slumber. At dawn, I hummed the melody of a distant stream, and the songs in the night serenaded my dreams. A boy's tender tears trembled through the water, stirring me more than any starlight sonata. He wove me a wreath from past petals and future buds. I crossed beyond the veil of dreams to the realm of flesh and blood. Look at the love that shines from his eager gaze. Answer the call of his heart, lest this moment go to waste. The kittens and fireflies invited my heartstrings to sing, but I was a stranger to the melody of mankind, and knew not how this tune should begin. As the river of dreams trickled into the ocean blue, every time a crystal fly flapped its wings, older it seemed he grew. But I learned to fathom human ways each stumbling step I took, and clouds of confusion became crystal clear in the vulnerable verse I wrote. As seed yearns for soil and trees for the sun, a once foreign melody inside my heart sung, and it cried out your name on every string it could strum. Now I give my dream to you. May it be in your slumber a sweet spring to quench your thirst. Now, I hand my heart to you, praying my belated promise might meet, still with your trust. Yes. This is how I remember you from when we first met. All those years ago. It really has been a long, old time, hasn't it? Finch, It's okay. I understand. Your poem, it explains everything. Thank you, Finch. Please, take this. It's so beautiful. This is a droplet of water condensed from my own power. สิ่งนี้คือหัวใจของ I don't have a physical form like humans, and I can't stay by your side. I don't know how long it'll be before I can change back into human form again. But as long as this droplet remains with you, our hearts will always be connected, no matter the distance between us. I will always be one with the spring. From this day onwards, if you call me, I will meet you in your dreams. เหมือนกับหัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดที่แท้จริงดวงหนึ่งเลย It's so romantic. โอ้ยใจเย็นเพมอนอย่าเอ็ดไปเงียบ You've really learned a lot, haven't you? And you don't even mind that the kids are watching. ขอประทานโทษที่อยู่ดูทุกอย่างจนจบเลย Does it bother you? How could it possibly? This is the happiest moment of my life. มีพยาน รู้เห็นเป็นใจ I just worry that once I go to sleep, I won't ever want to wake up again. Huh? Don't say that. ไม่อยากตื่นจากความฝันหรือว่าตายกันแน่นะน่ากลัวจัง I'm only joking. It seems that you still have much to learn. แต่ดูเป็นลอตโฟกที่ใส่ซื่อจริงๆนะ คือเขาออกมาจากฟอนเทนเพราะอะไรนะลอตโฟกเนี่ยเพราะว่าน้ำทะเลมันแน่นปะน้ำทะเลบรรยากาศมันสูงขึ้นมาแล้วเขาอยู่ไม่ได้สักอย่างหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเราเข้าใจไม่ผิดคือ ถ้าเกิดเขาอยู่ต่อเขาจะโดนแบบละลายไปน้ำ จริงๆ something
อีก 2,000 ปีคุณก็จะไม่มีทางพบเจอคนที่เหมือนฉันอีกแน่นอนอุ้ยซึมฮะเดี๋ยวนะนี่เป็นประโยคจากไหนนะ Is that right? ใช่เรามีคนเดียวบนโลกนะ Grandpa Finch and Kelly look so happy. Oh, what a perfect moment. ชอบวันเนี้ย perfect moment Diona, thank you for fetching Finch for me. I've never เหมือน forgotten แมว you อะ either. I used to chat with you a lot. Wasn't it ever annoying? Of course not. You are one of the truest friends I have in the entire world. That's why I gave you your gift, so that a part of me could always be with you. Huh? Wait. So is Diona's ability to mix delicious drinks from disgusting ingredients a blessing from this water spirit? Wow. And if so, is it also possible that my pure yang spirit is a gift from some being? Wow. What อันนี้รอขั้นสุดในอีเวนต์ My physical form is about to disappear. เอ้า Finch, Yes? I've never regretted meeting you or deciding to talk to you that night. Not once. เขาจะต้อง All แยก these จากกันแล้วเหรอ long years. Not for a single moment. It probably goes without saying, but neither have I. Although it was different from in the stories. That fateful night, I never gave you that kiss. This gift that represents my promise and my love. I give it to you now. เขาจะจูบกันล่ะโอ้ my god เอาล่ะตำนานจะกลายเป็นจริงเขาจะจูบกันแล้วทุกคนปิดตาไม่ใช่ไพมอนหลับตาซะดิวหน้าหลับตาซะหุ้ยได้เหรอไพมอนปิดแกไพมอนขบวนคุณหลับตาลงตามมารยาท It's okay, everyone. อ้าวเราก็หลับตาได้เหรอ She's gone now. What? But Paimon didn't get a chance to say goodbye. ไพมอนยังไม่ได้บอกลาคาริโอเร่เลย Don't worry now. She hasn't gone far. Just like she said, she'll always be one with the spring, by our side and in our dreams. แล้วผลึกนั่นล่ะก็เป็นสถานที่จัดงานโธ่คุณปู่ฟิน Oh, child. Let me stay here a little longer. I see everything. ซึมแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็เขาเรียกอะไรความค้างคาในอดีตก็ได้รับคำตอบแล้วหรือเปล่านะอย่างนี้ได้ปะDon't try to make your jelly member I'm just a story you have been told นะอะไรเนี่ยไม่เขาบอกให้จำไม่ได้บอกให้ลืม Oh? Hey, you're all back! And it looks like you're in much better spirits than before. Hu Tao's a step ahead. She's already talking about printing มี a คัสซีน poetry 2 ปะ anthology. แบบพวกเธอแบบร้องเพลง She ตี said ตาตีตากันอะ can't wait for everyone's final words because I'm itching to pull the trigger. ครบวงจรครบจบ By ในที่ which เดียว I assume she meant she eagerly anticipates One stop receiving service เหรอ everyone's freestyle poetry submissions to help her close the deal. อะไรวะเนี่ย Where have you all been? I've been waiting here forever. โอ้ Perhaps จ they บแล้ว lack ซิงคิว sufficient inspiration and wish to have an emergency ไม่รู้ communion with nature. อยู่ตรงนี้หนึ่งคน And with any luck, I'll bet they heard some เนย fine ด้วยปะเนยก็ไม่ได้ไป poetry along the way. โอ้จบละ How death-barred! Does this mean that right from the start you... ฮะไพมอนสัญญา Oh, right from the start, you said แสด you งว่าเวน would ตี้ก็รู้ทุกอย่าง treat us to an แล้วใช่ไหม meal. โห
โหเขาเป็นเทพเขาจะไม่รู้ได้ไง Did I? ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีค่าพอสำหรับข้ามือหนึ่งนะ Very well. แย่ Since มาก the เวนตี้ traveler agrees, then it looks แต่ like แก I ก็ปล่อยอิ can สระ just เกิ keep น this time. ไม่ชี้นำอะไรจริง Diona, dear Diona, could I trouble you to fix us a couple of your delicious beverages? You wish. All right. Well, normally I'd never agree, but since I happen to be in a good mood today... ๆ วันนี้อารมณ์ดี เฮ้ย So, just what have you guys been อัน up นี้คือ to หน้า all ของคน this ที่ไม่ time? รู้ Why does it feel like there are some unspoken words hanging in the air here that everyone is privy to but myself? Really? Must be the breeze. ส่วนนี้คือหน้าของคนที่ You're รู้ reading way too much into it. Yeah, that's right. ส่วนนี้ We're คือหน้า just, ของคนที่ taking แกล้ง a ทำเป็น walk. ไม่รู้ Inspiration walk, since it worked so well แต่ last ก็ดูเหมือน time. คนข้างๆนั่น So even Mika's in on it? Chongyun, how about you tell me what happened on the sly? I've just remembered that I heard about a haunted house recently that you'll definitely want to check out. ส่วนนี้คือหน้าของคนที่ I'm กำลังจะ willing รู้ to bet that even your pure yang spirit won't be able to scare off these demons. I appreciate the gesture, but no thanks. Not this time. แต่ก็จะไม่รู้ I'm starting to think that maybe this pure yang spirit isn't such a bad thing after all. Huh? เอาแล้วรอน้องไอติมต้องมาแล้วแพทหน้า What's gotten แพทไหน into สัก you? แพทได้รับพรจากใคร Okay, that confirms it. I call shenanigans. น้องเป็นงู Something big definitely went อะไร down เนี่ยมัน here. เลิกคุยสักทีน้องไอติมเป็นคนเดี๋ยวมันจบแบบนี้ไม่ได้แล้วผู้เฒ่าไปไหนกรีดเอางี้เลยเหรออุ้ยอันนี้เทมเฟอร์นิเจอร์รับเหรอไม่อยากจะรู้เลยว่าแจกเฟอร์นิเจอร์ด้วยอุ้ยได้เฟอร์นิเจอร์ด้วยเมื่อดาวบรรจบขอบคุณนะอาพี่ต้องไปละ2 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมถือว่าจบเร็วนะแต่ว่านะฮะอะไรเนี่ยผมไม่ทำอะไรมาทำกิจกรรมไม่ได้เหรอก็ได้เหรอจริงเหรอเควสอีเวนต์ก็นับเหรอ เควสอีเวนต์ก็นับเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอก็คือวันไหนที่ไม่ได้อีเวนต์ก็คือไม่ต้องทำเควสประจำวันละ แต่เราต้องกลับดีๆวัยเด็กของพวกเขาช่วงเวลาดีๆเดี๋ยวต้องกลับไปดูว่ามี achievement หรือเปล่าจบแล้วแล้วจบแบบไม่เจอผู้เฒ่าไม่เจอเวนตี้ผมคาดหวังกับผู้เฒ่ากับเวนตี้มาร้องเพลงด้วยกันผมคาดหวังเยอะเกินไปหรอผมขอโทษแล้วกันมันเป็นอีเวนต์แต่งก่อนแต่เขาก็แต่งก่อนต่อก่อนกันมาจนจบอีเวนต์แล้วโทษอ่ะเดี๋ยวขอแวะไปดูเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก่อนอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยมีเฟอร์นิเจอร์สร้างเสร็จแล้วอย่าลืมไปเก็บด้วยได้เลยเขาเรียกอะไรรักต่างเผ่าพันธุ์รักต่างอายุไขสักอย่าง something This realm... สวัสดีทับปี้เรามาเก็บสวยมึงดูแย่จังวะลุงน่าเสียใจที่ไม่ได้เล่นอีเวนต์แมงกะพรุนที่มันจบลุงนั้นไม่มีโคมไฟสวยๆแต่งบ้านลุงน่าซึมมีอันนี้แล้วก็อันนี้เหรอหมดยังหมดแล้ว If you ever... ไหนนั่นจะเป็นของในบ้านใช่ไหมดูจากรูปทรงแล้ว น่าจะเป็นรูปติดฝาบ้าน
ประเด็นคือติดที่ไหนละโหลดเต็มเอาจริงๆนะ แม่แต่รูปของน้องเมลูซีนี่ยังแปะไม่ได้นี่คืออะไรทำไมมันว่างเปล่าสิ่งนี้คืออะไรอ๋อของแฮงเอาท์ใช่ไหมอยากติดความทรงจำใครในบ้านของคุณวันนี้โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะก็คือเอ๊ะทำไมถึงมีตั้ง12อันผมค้ามา12อันเลยเหรอรู้ไหมมันจะให้ทุกครั้งที่เราสำเร็จเควสแฮงเอาท์แฟนตาซีจังเป็นจังหวะที่เขาให้ผลึกซัมติงนั่นอย่าบินนาฮิดาลงมาอย่าซนแมวเราจะเก็บไว้เป็นความลับ ตามสัญญาก็จบแล้วอีเวนต์คอลแลบระหว่าง3 ชาติ ไม่ใช่2แต่เป็น3มีโอชินคนหนึ่งเราจะไปเก็บเควสประจำวันก่อนแต่เรามีเว็บอีเวนต์ของไลซ์ลี่ใช่ไหมที่จะต้องเล่นยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวเล่นคืนนี้กันเดี๋ยวมันจะหมดเขตซะก่อนเพราะเว็บอีเวนต์ไลซ์ลี่น่าจะหมดเขตพรุ่งนี้ปะวันที่17เขียนไปงั้นจินไปเล่นเพื่อเอาภาพวอลเปเปอร์ไลซ์ลี่และเพชรได้เพชรไหมไม่รู้ Add at. Thank you forคอมมิชชั่นเสร็จแล้วเอาไปตีเควสชื่อเสียงก่อนได้ไหม สุ่มนี้หลายอย่างเรื่อง2 ชั่วโมง เราสามารถตัดปิ๊บของฝั่ง YouTube ได้ไหมเราตัดของฝั่ง YouTube ตอนนี้ได้ปะเพราะที่เหลือน่าจะไม่จำเป็นต้องเรคคอร์ดแล้วเดี๋ยวขอแว็บไปเล่นเว็บอีเวนต์ไลซี่ก่อนแป๊บนึงเว็บอีเวนต์ไลซี่อันไหนเอ่ยเสียงมันจะดังปะผมต้องลดเสียงลงใช่ไหมขอเช็คก่อนนะเว็บอีเวนต์ไลซี่อันนี้ผมต้องเอาไว้ตรงไหนจากคุณคำรามเก้า แน่ใจนะว่าคำรามแบบนั้น โอเคขอเล่นนี้ก่อนแต่เดี๋ยวผมต้องเช็คเสียงว่าดังเหลือเกินทุกคนน่าจะยังไม่ได้ยินเสียงแต่ผมได้ยินเสียงแป๊บนึงนะลดให้ก่อนก่อนหูจะแตกประมาณนี้น่าจะเสียนะดาวน์โหลดอะไรไม่ใจเย็นจีนเดี๋ยวเว็บไซต์นี้เจอกันตอนเย็นนะคะนะมีกำลังต้องส่งใบเสนอราคาชิ้นส่วนจักรกลแล้วไปดูความคืบหน้าในโซนการผลิตกันก่อนเถอะกดปุ่มลูกศรด้านขวามือเพื่อให้ไรซี่เดินหน้าต่อและปล่อยเมื่อจะหยุดเดินจำนวนการตรวจสอบแสดงตรงนี้
ดี๋ยวไปกินอะไรที่โรงอาหารสวัสดิการพิเศษดีนะตัวชอบวิทำไมปากเขาเปื้อนๆแอบกินขนมเวลางานเหรอเวลาจุดที่สงสัยแล้วกดก่อนที่จะหมดเวลานับถอยหลังได้เลยน่าเปื้อนเลยนะข้าวอาหารเหรอนี่หิวหรือว่าตะกะกันแน่อาหารของฟอนเตนเรียนท่านดายุกเรียนท่านดุกเพราะผมแค่ชอบหิวเวลาเริ่มทำงานเป้าหมายของวันนี้ใกล้เสร็จแล้วพวกเราแค่แต่ละคนต้องทำกันวันละเท่าไหร่กันนะถ้าหลังจากกินอิ่มแล้วยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็คงต้องรู้แล้วว่ามีสาเหตุมาจากปัจจัยทางจิตหรือเปล่าบันทึกลงเอกสารคราวหลังผมจะไม่ซุกขนมไว้เยอะแบบนี้อีกแล้วแต่ยุคเดินตรวจงานดุ198 199เยี่ยมเก็บได้เยอะขนาดนี้แล้ววิเขาดูเราไม่โป๊ขอบตาดำสักขนาดนี้เอาเวลาพักไปทำอะไรหมดนะเก็บเงินได้ไม่น้อยเลยนะตัวคูปองเหรอคูปองสวัสดิการท่านดุ๊กอันนี้เป็นคูปองสวัสดิการที่ฉันได้จากการดูคณะละคร3คูปองไม่ได้รับมาด้วยวิธีแปลกๆอย่างอื่นแน่นอนร้อนตัวไปทำไมฉันไม่ได้จะทำเรื่องนั้นมีรายงานข้อมูลการผลิตอย่างละเอียดไหมการผลิตเราผลิตได้ประมาณนี้ต่อวันแต่ว่ารายงานข้อมูลเรายังไม่มีน่าเสียดายจริงๆฉันนึกว่าคุณเก่งเรื่องตัวเลขสิตอนแรกฉันว่าจะเลื่อนขั้นให้คุณไปทำงานอื่นแต่ช่างมาละกันขอโทษค่ะฉันพลาดโอกาสใหญ่เพราะเรื่องเล็กซะแล้วมาทุกเรื่องกษัตริย์ข้างหลังฉันจะไม่นับคูปองสวัสดิการในเวลางานอีกแล้วแปลกๆนะหมดแล้วเหรอเรียนเป็นวงกลมชิวนี่ต้องวันนี้ต้องสู้1/10ซะด้วยวิจำนวนการตรวจจอบไม่เพียงพอไปรับปื้มแชร์กิจกรรมนี้กดดาวน์โหลดไปรูปได้ไหมเดี๋ยวก่อนรับชมวิดีโอตัวละครวิอันนี้ต้องชมปะชมก็ได้ดังปะเนี่ย Your Grace, Fontaine's Child Welfare Services has already made all the necessary arrangements. You needn't escort the criminal personally. I just want to ensure this task isn't left to someone who lacks propriety. ผมเสียใจHello? Who is it? It's Risley, your father's colleague. I'm here with his friend. Oh, come on in. Dad's still packing up his stuff, so you'll have to give him a minute. That's all right. He has a long journey ahead after all. All right. Be a good girl and stay out of trouble while I'm away, okay? I will. Your friend here's super nice, not like the other guy. He looks scary. Hey, that's not very polite. It's quite all right. Bye-bye. Come back soon, Daddy. I'll miss you. พ่อหนูจะไปเที่ยวป้อมปราการเมรุปี Don't worry. จริงไม่ต้องดูจบกระดาษผมแค่อยากดู Thank you for extending your sympathy, Your Grace. I thought I wouldn't be able to see her again. I only sympathize with her. แต่ผมน่าจะได้3 ทุ่มครึ่ง Love should be warm, but to you, it's become a form of punishment. ผู้หญิงกุญแจมือ Let's go.
Next time you see your daughter, I hope you'll have become a better father. หวังว่าน่าจะกลายเป็นพ่อที่ดีกว่านี้อู้อะไรไม่รู้เริ่มตัวช็อปแผลเป็นนี่หน้าเหมือนยังสดอยู่เลยอุ้ยนวมชกมวยทำไมถึงมาวางอยู่ในกล่องเครื่องมือล่ะเพราะว่าผมคิดว่าใกล้จะเลิกงานแล้วก็เลยเก็บของล่วงหน้าเตรียมตัวไว้มีธุระด่วนเหรอคืนนี้ผมจะไปโชว์ฝีมือที่สังเวียนมวยผมเลยอยากเตรียมตัวไว้ก่อนแต่ว่าท่านลูกสบายใจได้ผมไม่ได้ว่างานนะไม่เป็นไรยังไงข้อมูลก็ไม่โกหกอยู่แล้วอาทิตย์เอกสารพอผมจะไปทำงานเดี๋ยวนี้แย่ใช่ไหมโดนท่านดุเพ่งเล็งซะแล้วไม่กล่าวก่อนเวลาเลยปีนี้ฉันได้เป็นเบอร์ 1แน่นอนเอาล่ะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมโดยรวมดีเชียวนะนี่คือใบเสนอราคาเหรอใบเสนอราคาอ่ะท่านดุทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะแค่แวะมาดูหน่อยตัวเลขการผลิตรายวันของคุณเหมือนจะสูงกว่าคนอื่นมากคุณนับมือได้ไหมได้ใช่ไหมแค่ประมาณเล็กๆเองครับท่านดูวางใจได้ผมจะคอยควบคุมทุกคนทำงานอย่างใกล้ชิดรวมถึงการทำงานแบบมืออาชีพด้วยไม่มีปัญหาแน่นอนงั้นก็ขอให้โชคดีกับเป้าหมายเล็กๆของคุณแล้วกันแล้วก็อย่าลืมไปอ่านระเบียบข้อบังคับด้วยโดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบิดเบือนข้อมูลอุ้ยกัดเจ็บจำที่หมดกันทีนี้จบผีแล้วจริงๆอุ้ยนี่ปีโมเจม40ด้วยอย่าลืมไปเล่นกันนะหมดแล้วมั้งท่านดูไม่ได้เจอตั้งนานท่านเนเวเลตกำลังดำเนินการพิจารณาคดีอยู่น่าจะอีกนานกว่าจะกลับมาถ้าคุณมีอะไรให้ฉันจัดการก่อนก็ได้ฉันจะช่วยส่งเรื่องต่อให้อีกทีได้นะแค่มาส่งเอกสารนะมันก็รบกวนคุณแล้วนะคุณเอฟฟี่น้องชื่ออะไรเอฟฟี่ใช่ไหมอาเฟฟูฟ้าเอกสารที่เอฟฟี่ช่วยนำไปเดี๋ยวไม่ใช่เอกสารที่เอฟฟี่ช่วยนำไปส่งต่อน่าจะเป็นจดหมายลาออกจำนวนการผลิตแล้วไม่เสนอราคาตัวของคณะนคร3คูปองเล่าแบบกาวๆเลยได้ปะอันนี้ไม่ค่อยเหมาะนะจดหมายลาออกแน่ๆฮะอันนี้แหละถ้าอยู่ไซเดอร์อะไรอีกก็ติดต่อฉันได้ตลอดเลยนะวิรับโอเปเปอร์ดาวน์โหลดเซฟเอาไว้ใช้วันอังคารสมมติเซฟอะไรตะกี้นั่นดีเซฟเซฟไปใช่ไหมแบบที่ไม่มีลายเซฟแล้วแบบที่ไม่มีQR codeจริงจบแล้วใช่ไหมน้ำรั่วแล้วเหรอแต่ไม่กระทบกับการผลิตหรอกไว้ใจไม่ได้เลยถ้าจัดการพวกนี้เสร็จแล้วไปจีบชายยาใหม่กันดีกว่าไอ้ก็เป็นพวกข้างชามกันเหรอจริงมากไปแล้วเสียงมันดังกว่าเสียงในเกมเยอะมากเลยใช่ไหมโอเคเราตัดไลฟ์ YouTube ตรงนี้เลยได้ปะ ไม่นะหมดแล้วเหรอทำจริงไม่ใช่หมดติ่งแล้วเหรอผมอัพไป
ผมจะต้องรู้สึกยังไง กับของที่อัพแล้วไม่ได้ใช้ ฮีนาเต็มอีกแล้ว ผมจะกรีดอัพให้ใครใช้ก่อนสู้แล้วเพิ่มอัพก็ได้ อัพแต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีโถซึมโอเคขาดอีก2 อันทำจริงอุ้ยแล้วได้เบิ้ล100%เลยสกีว้าวได้เบิ้ล100%เลยว้าวสร้าง2ได้คือได้คูณ2เดี๋ยวฟัง YouTube เราน่าจะตัดกันตรงนี้มั้งวันในเรื่องก็จบตรงนี้จะฟังทวิตแต่ผมนั่งเล่นเกมต่อไปเรื่อยๆแล้วกันขออนุญาตตัดให้ฟัง YouTube ขอบคุณที่รับชม Thank you for watching See you again next time เดี๋ยวเจอกันวันอังคารของไลซี่เวสไลซี่ฮึบเดี๋ยวนะตัด YouTube ฟังไหนตัดยังไงตัดอย่างนั้นลุงกดปิดยึบกด A ไลฟ์สตรีมเหรอก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ